กันนักกันหลายวันนี้จะมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอที่ทราบว่าจะมาร่วมกิจกรรมวันนี้7 รูป7 ตนนะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าคณะอำเภอแม่สวยเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดนะเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงนะเจ้าคณะอำเภอหลายตีเนอะ7 ตีก็น่าศรัทธาแล้วก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์นักจัดรายการจากจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายของเฮาที่ศรัทธาเลื่อมใสเคารพนับถือในตนตัวของหลวงปู่พระครูธรรมปฏิภาณธรรมทินได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้กันจำนวนนักจำนวนหลายอยู่ศรัทธาอีพ่อตั้งอีแม่ตั้งหลายตั้งบ้านตั้งจองไข่หันทุลุงยองแท้น่ะตนอย่างใดหน้าตาอย่างใดท่านอาจารย์วรรณชัยท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูวรธรรมมนาถท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์ท่านสามเณรเอาลักษณ์ปัญโยนันท์พระครูสิริธรรมบัณฑิตพระครูอุดมศิริทัศน์อย่างใดนาตาเพื่อนก็จะได้มาหันมาพบมาปะกับครูบาอาจารย์ในวันนี้สถานที่ม่อนจอมพอของเฮาที่นี่อาตมาภาพในฐานะที่ได้ทำหน้าที่เป็นโฆษกสำรองเพื่อนไปก่อนเนอะตอนนี้เข้ารายการคือกับตังป่อน้อยป่อนานป่ออาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เพื่อนกำลังเดินทางมากระเดียวถ้าครูบาอาจารย์เพื่อนเดินทางมาถึงก็ดีป่อน้อยป่อนานเพื่อนว่างแล้วเพื่อนเสร็จสิ้นภารกิจแล้วมานั่งประจำที่ประจำตำแหน่งของเพื่อนอาตมาภาพก็จะได้ทำงานในส่วนอื่นๆบริการครูบาอาจารย์ตอนรับขับสู่ดูแลศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งก็จะไปทำหน้าที่ในส่วนนั้นส่วนตังเพก็จะเป็นหน้าที่ของโฆษกพิธีกรประจำก็มีปนานธรรมปนานธรรมปนานนัชวินปนานห้าว หลายปนานตังเพเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มีความรู้มีทักษะในการสื่อสารเป็นโฆษกเป็นพิธีกรเยอะเปิดมีความสามารถหลากหลายกันส่วนใหญ่นี่ก็จิบพิษสักคนลูกศิษย์หลวงปู่เป็นนักปาฐกถานักนักจ๋าจังจังจาศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่กำลังเดินทางอยู่เนอะถ้าไผที่เดินทางมาบัดถูกอย่างใดบัดเคยมากำเตือนอาจารย์อยากจะสอบถามเส้นทางโทรมาถามที่อาตมาก็ได้0808844173หรือว่าใครที่เก่งเทคโนโลยีก็ปักหมุดหรือว่าปักแผนที่มาเปิ่นจะมีแผนที่บัดเดี๋ยวนี้จะง่ายน้อยตั้ง Google เปิ่นออกเป็นแผนที่มาเขาก็ปักหมุดเข้าไปพิมพ์คำว่าวัดอรัญญวิเวกคีรีม่อนจอมพ่อศรัทธาญาติโยมพิมพ์ไปเต่ามันก็จะขึ้นมาเลยเขาก็แค่ติดตามมาเท่านั้นเองม่อนจอมพ่อไปทางใด ขับรถตามมันก็จะบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตรงนั้นตรงนี้ถึงแล้ว สุดท้ายก็มาถึงส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นถ้าอาตมาไปที่ไหนถ้าบ่เคยไปนี่ขอเพียงได้หู้ทราบว่าสถานที่นั้นมันอยู่ที่ไหนตำบลอำเภอบางทีชื่อมันเหมือนกันแต่ว่าตำบลอำเภอมันต่างกันเขาก็จะไปตามที่แผนที่มันปาไปแต่ว่าเขาก็ต้องหู้ด้วยนะสถานปักหมุดเรียบร้อยวัดชื่อเดียวกันระยะจากนี่ไปประมาณ50 กิโลเอาไปพอในแผนที่200-300 กิโลแสดงว่าผิดแล้วก็ต้องไปพอแห่งกรรมว่าสถานที่ที่มันปาไปนั้นมันอยู่ที่ไหนดีบ่ดีเป็นต่างจังหวัดไปสถานก็ปักแผนที่ให้ถูกเนอะถ้ามาบัดถูกอาจารย์มาด้วยกันนี่บ่มีไผจ้างโทรศัพท์สักคนก็โทรมาสอบถามเนาะ
เอาลัทธาที่เดินทางมาถึงเนอะคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ต่างหลายนะทำกิจกรรมอย่างต่างๆแล้วก็มาเข้ามานั่งในปลัมผ่านเต็นท์วันนี้ได้เตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้สำรองไว้เยอะอยู่เหมือนกันติดตั้งไปแล้วก็จำนวนหนึ่งที่ยังบ่ตั้งกับเตือกก็แถมอีกจำนวนหนึ่งตอนที่ศรัทธาญาติโยมเดินทางมาถึงถ้าเกิดว่ามันบ่คุ้มบ่พออย่างใดทางฝ่ายสถานที่จะได้นำมาติดตั้งเพิ่มเติมไปแหมเนาะตอนเจ้านี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ช่วยกันเนอะศรัทธาประดับตกแต่งสถานที่เพียวพัดปัดกวาดกันเพื่อจะรอต้อนรับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมงานอายุวัฒนะมงคลหลวงปู่ในวันนี้เนาะ79 ปีหน้า80นะศรัทธาปีหน้า80 ปีจะมีข่าวดีหลายอย่างที่ฟังดูครูบาอาจารย์และก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่จะทำนะศาลาจะมีศาลาโดมอีกหนึ่งหลังอยู่ด้านหน้าวิหารหลวงของเขาอยู่ด้านหน้าศาลาบำเพ็ญบุญในวันนี้นะตั้งครูบาอาจารย์เปิ่นจะสร้างศาลาโดมต่อไปจะโล่งกว่านี้แหมน้อยนึงนะจะบ่ต้องบ่ต้องได้กางเต็นท์เนาะเจริญพรแม่จันเปงท่านเจ้าแม่โยมแม่โอนตังเข้าไปหอมงานวันนี้นะเจ้าโอนเข้าไปเจ้าแล้วเนอะเจ้าแม่แม่หอมหอมหลวงปู่เนาะไปดูไปได้แล้วก็จะเลยวันไปยินได้เจ้าแม่สาธุเนอะเจ้าสาธุเจ้าโยมแม่จันเปงนะฝากปัจจัยมาให้ปังหอมอายุวัฒนะมงคลมุทิตากับหลวงปู่ในวันนี้ขอนุโมทนาบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนอะโยมแม่เนอะตอนนี้ก็จะได้สลับซับเปลี่ยนกันปอหลวงนานมาแล้วเนอะอาตมาจะได้พักผ่อนพักเสียงพ่องตั้งแต่เจ้ามาแล้วตี 3ถึงตี 5ไปยกหนึ่งเนาะตอนเจ้านี้มาดีมาดีก็จะบ่มีเสียงปั่นกันละปนั้นปนั้นมานั่งตั้งในเพ่กระไดจะได้หันคนผุ่นเตียวมาหันหน้าไผ่ก็ตักไปเนอะปนานทำเป็นโฆษกเป็นพิธีกรประจำของงานนี้นะตึงโฆษกตึงเจ้าพิธีกระเดียวก็จะไหว้พระหับศีลก็ปนานเดียวกันเนี่ยเนาะเดียวหมู่ตังปนานนัชวินพรหมกรแล้วก็อีกหลายขนานจะมาทุกคนทุกท่านมีความรู้ความสามารถในการสื่อสารในการอู้การจานะมาตังแคบเนื้อกว่านั้นศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะก็เข้ามาตังในพี่เลยก็ได้เนาะตังนอกพุ้นทาว่าเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาตังในก็เดี๋ยวเพิ่นจะปรับไว้เรื่อยๆเนาะมันหอนกัดตู้เจ้าก็ขยมทำหอนเอาปลวงนานครับก็ไหว้สายังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับวัดม่อนจอมพ่อหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมของอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมกับจังหวัดเชียงรายครับก่อไหว้สายังท่านพระคุณเจ้าท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยครับที่ได้เอาไม้หล่อขึ้นมานี่นะครับก็เลยได้มาอู้มาจ๋ากับสาธุชนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันดีสลีสุภมังกละอันประเสริฐล่ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายวันเมงก็มดไปวันไตก็มดปอดเป็นวันยอดแห่งพญาวันครับอากาศก็เป็นใจเนาะครับธรรมชาติก็เป็นใจในตรงนี้ครับฝนฟ้าวันนี้เปิ่นบอกว่าจะย่างไปเหี่ยสักระยะก่อนเนี่ยครับเพราะว่าจะอำนวยอวยชัยให้กับการกับงานของอายุวัฒนมงคลของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมซึ่งเป็นพระ
พระคุณเจ้าที่มีอายุพรรษาอยู่ในลำดับที่3ของอำเภอเวียงป่าเป้าครับก็อยู่วัดวาอารามมาเมินเนาะโพธิภายใหญ่บุญครับคณะศรัทธามาก่อนมากปวงหลวงหลายวันนี้มาครบรอบแห่มอีกวาระหนึ่งนั่นก็คือวันแห่งหมู่คณะศรัทธาสาธุชนตลอดถึงสมณศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาได้มีความปีติยินดีในงานอายุวัฒนมงคลของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินได้มาบรรจบครบรอบแถมวาระหนึ่งปีนี้ได้79 ปีครับได้มาถึงพรรษาก็57 พรรษามาจูจอดทอดถึงนับว่ามีบุญมาแห่มปีหนึ่งนะครับปีที่แล้ว78ปีนี้79ตรงกันกับหมู่เฮาทั้งหลายต่างผู้ต่างคนก็มีบุญมีวาสนามาแถมปีหนึ่งที่ได้มาหู้มาหันกันอีนะครับสลิดสลักถ้าบุญบนักตึงบ่ได้หันกันแต่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าไว้ครับก็เป็นจริงดังอันเนาะวันนี้ต่างผู้ต่างคนมีจิตใจแช่มชื่นเบิกบานในการในงานโดยการของท่านพระคุณเจ้ามีการจัดแจงในส่วนของการที่ถ่ายทอดสดไปยังสถานีวิทยุต่างๆในเครือข่ายของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาก็สาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านพระคุณเจ้าที่มีเมตตาในการถ่ายทอดเพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคณะศรัทธาพุทธบริษัทที่บ่ได้มาในงานนี้อีนอครับได้อยู่ยังบ้านยังจองก็ได้รับฟังเสียงได้รับฟังข่าวคราวข้อมูลข่าวสารที่เป็นการเป็นงานขึ้นในวันนี้ก็นับว่าหมู่เฮาทั้งหลายมีหูทิพย์นี่นะครับหูทิพย์ได้ยินถึงยังบ้านยังจองยังที่อยู่ที่กินนะครับก็ขอสาธุอนุโมทนากับท่านพระคุณเจ้าที่มีเมตตามาในการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับวันนี้งานการนี้ได้กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระหลายรูปหลายตนหลายองค์หลายจังหวัดหลายอำเภอหลายตำบลนะครับที่ได้มาเป็นตนเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ในการสืบจาตาฮือกับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินตลอดถึงหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายสาธุชนพุทธบริษัทที่อยู่ยังบริเวณงานที่นี่ก็ได้สืบจาตาไปด้วยกันครับจะเป็นจาตาปีจาตาเดือนจาตาวันจาตายามเนาะก็สืบไปด้วยกันครับเพื่อให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกผู้ทุกท่านวันนี้สาธุชนพ่อแม่พี่น้องก็กำลังทยอยกันเข้ามาในการในงานก็สขอสุมาเนื้อบางเถื่ออาจจะบ่ฮู้จักหน้าจักตากับพ่อแม่พี่น้องนะครับภาคหน้าหลายตาที่ได้มากันนะครับก็รวมกันว่าเฮามีจิตใจมุ่งมั่นอยู่ณสถานที่วัดดอยจอมพ่อครับครับอยู่ที่ห้องคุณครับที่กุฏิเจ้าอาวาสเนอะครับตุลุงอยู่ปุ้นครับครับก็ในวันนี้ครับต่างหันพ่อแม่พี่น้องมีจิตใจเบิกบานแช่มชื่นเนาะครับได้เข้ามาในการในงานในวันนี้ได้ตั้งจิตมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านมาห่วมกินห่วมตาลด้วยกันนี่พี่น้องบ้านปงเทวีครับ
สาธุนะครับโอ้มาเป็นหมู่เป็นคณะเนอะขอสุมา กำลังหาโอ้หันกันนี่นะครับได้มาทำบุญสุนทานด้วยกันครับโอ้ครับเป็นคณะเนาะที่มากันนะครับหาที่นั่งที่อยู่กันไว้นะครับสถานที่นี้ดังที่ท่านพระคุณเจ้าท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้ว่าณสถานที่นี้ที่เฮากางเต้นอย่างมูนี่นะครับอนาคตก็จะเป็นแปลงยังซึ่งโดมหรือหลังคาเมทันชิดนะครับเพื่อได้เป็นที่มาตรฐานอยู่พ่องนะครับเพราะว่าเต้นบืดกอดเตะบืดกอกกลางนะครับมันก็บ่ใครเสถียรเนาะมันบ่ใครดีนักสักเท่าใดนะครับประกอบกับผู้คนตั้งหลายหมู่ที่มีพละกำลังกันลดน้อยถอยลงไปนะครับก็นำเรียนนำข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าเฮามีครับจุดมุ่งหมายในอนาคตนี้ว่าจะสร้างโดมหรือจะสร้างศาลาเอาแบบง่ายๆนะครับสร้างศาลาที่เป็นหลังคามุงด้วยเมทัลซิดเพื่อเป็นที่อยู่พักพาอาศัยในมีการมีงานกันนะครับก็นำเรียนนำบอกให้กับสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ร่วมโดยช่วยกันไปนะครับในการในงานพุทธบริษัทบันทึงบัตรทิ้งกันเนาะครับเปิ่นบอกว่าวัดกับบ้านเนี่ยเหมือนกับง่ามก้ำกล้วยนะครับบางเตือกก็ง่ามก้ำกล้วยบางเตือกก็กล้วยก้ำง่ามต่างสาขาคณะศรัทธาก็มาเปิ่งตั้งตุเจ้าก็มาเปิ่งตั้งคณะศรัทธาครับก้ำกันไปมาจูจุยจึงจะสำเร็จด้วยประโยชน์หลายถูกต้องหมายที่พระพุทธเจ้าว่าไว้ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยนะครับอันความกรุณาปราณีจะหามีไผ่บังคับก็หาไม่ย่อมหลั่งมาเองดังฝนอันชื่นช่ำใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับความเมตตาความกรุณาความเป็นมุทิตาอุเบกขาประกอบด้วยพรหมวิหารสี่เนาะหมู่เฮาตั้งหลายนะครับทุกคนมีความเมตตาต่อกันครับดังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไว้นะครับโลโกปถัมภิกาเมตตาสุภาวิตังนะครับความเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกนี่ครับเรามีความเมตตาความฮักกันความเอ็นดูกันครับมันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นเครื่องค้ำจุนโลกของเราบ่เฮือได้เดือดร้อนบ่เฮือได้พิษกันนะครับอยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคีเมื่อมีโอกาสและเวลาที่หมู่เฮาจะได้ทำซึ่งคุณงามและความดีทำบุญกุศลให้ก่อเกิดขึ้นนะครับในการต่อไปก็คือจะสร้างโดมสร้างศาลานะครับตั้งอื่นก็สร้างมาแล้ววิหารก็สร้างโบสถ์ก็สร้างพระธาตุก็สร้างศาลาก็สร้างนะครับต่อไปมันเป็นที่จุจอดชุมนุมของพ่อแม่พี่น้องก็คือโดมที่อย่างท่านพระคุณเจ้าเพิ่นว่าไว้นะครับปรึกษาหารือท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไข่ก็มาออกความคิดความหันว่าหมู่เฮาน่าจะสร้างนะครับเนาะเพิ่นว่าอู้กันวันนั้นครับก็เป็นจุดแรกที่จุดประกายในการที่จะทำการก่อสร้างในโอกาสต่อไปวัดจะดีมีหลักฐานก็เพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยก็เพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดพลัดกันช่วยก็ยิ่งอวยชัยถ้าคัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนั่นนะครับเปิ้นว่ากันไว้ก็ถูกดังที่เปิ้นว่าเนาะครับอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวเพียงชั่วการ
จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายครับ ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญปอนลูกครับพ่อแม่พี่น้องสิ่งของมันก็ย่อมอันตรธาน อันตรธานไป แต่ว่าคุณงามความดีที่มีอยู่มันย่อมอยู่ในดวงจิตติดไว้นวงใจของหมู่เฮาทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าหมู่เฮาทั้งหลายได้พร้อมเพรียงเอียงหน้ากันในการสรรสร้างอนุรักษ์รักษาซึ่งพระพุทธศาสนาโอ้ลิ้นจีจากไหนครับนี่โอ้ลิ้นจีจากฝางครับหวานเจียงจินจื้นจ้อยเหมือนดังน้ำอ้อยน้ำตาลลูกครับโอ้หน่วยไม้ครับนานาพันธุ์ก็มาจากน้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องครับมาจากทางไก่เนาะโอ้หลายทิศหลายทางเนื้อวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาจะได้ริมรสในผลไม้ตลอดถึงอาหารการกินจะมีนะครับตลาดบุญที่จะได้มาเพิ่มพูนในการสรรสร้างซึ่งบุญกุศลในวันนี้ครับมาจากหลายที่หลายทางถ้าเปิ่นถึงบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับถ้าบ่มีการบำรุงมันหิวขึ้นมาเนาะมันก็เลยบ่ได้อยู่กันเมินครับก็เพราะฉะนั้นครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้มาร่วมการร่วมงานกันครับในวันนี้เนาะครับเนาะมาจากหลายที่หลายทางดังที่ว่าแล้วครับพี่น้องอันนี้คงจะเป็นตั้งฝางเนาะพี่น้องแม่เนาะครับโอ้ตั้งฝางครับมาฮือค้ำจุนนะครับสนับสนุนในงานการพระพุทธศาสนาครับถ้าขาดเสียซึ่งศรัทธามันก็ตึงอยู่บ่ได้นะครับขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปมันก็บ่ได้ครับเหมือนกับเฮาตบมือเบื้องเดียวมันตึงดังครับมันจะต้องตบมือถึงสองข้างถึงจะดังก็เพราะฉะนั้นก็อาศัยน้ำใจใส่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องที่จะได้ร่วมจิตร่วมใจกันในงานครับก้ำจูซึ่งพระศาสนาสนับสนุนพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าคือได้อยู่เป็นผู้ที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปครับวันนี้เป็นวันนิมิตหมายอันดีครับหลังจากปีใหม่ประเวณีปีใหม่เมืองผ่านไปนะครับก็มีงานอย่างที่ว่าแล้วครับงานอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรืออู้กันง่ายๆแบบเจ้าบ้านเจ้าจองเฮาก็คืองานวันเกิดเตสนาวายะถาวารีวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโจติระโสยถาภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสุขภาพแข็งแรงกันกูคู่กูคนก็พี่น้องเมืองฝั่งมาถึงแล้วฮั่นมาเจ้าเฮ้ยบ่ไฟนี่แม่นนะก็บ่ไฟกับหยังบ่ไฟกับเล่นจีห้อยงูในเมืองฝางแล้วก็ไอติมทั้ง2 ถังเดี๋ยวจิ้มไอติมเมืองฝางนึกจิ้มไอติมเมืองฝางเอามาตัวให้น่ะ2 ถังขนานขยมมาเก็บนี่ครับก็มี
คณะศรัทธาจากวัดบ้านปงเทวีครับกับคณะศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยงูอำเภอฝางครับได้มาเป็น2 คณะแล้วนะครับได้รับพรจากท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงที่นะครับตั้งจิตมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านนะครับ มาร่วมกินร่วมตานกันในวันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจอันสูงส่งว่าจะอยู่ใกล้นะครับมากันครับ มะมูลสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาปากันเดินทางมาจากบ้านห้วยงูในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีคณะศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมกันทำบุญสุนทานในโอกาสทำบุญอายุวัฒนะมงคลยังตนตัวแห่งเราในวันที่19 พฤษภาคมในปีพุทธศักราช 2569 กุศลบุญญาไรศรีวันนี้มีมากกว้างเหลือแหล่ท่านทั้งหลายจุงได้เพื่อแผ่ไปถึงเทวบุตรเทวดาที่รักษากายสันตละของตนไปก่อนหน้าและตามหลังเพื่อแผ่ผลบุญวันนี้ไปถึงแก่บรรพบุรุษผู้มีอุปการะคุณจุผู้จุคนจุตนจุองค์และเพื่อแผ่ไปถึงแก่บรรพบุรุษที่ได้รีบเริ่มก่อสร้างวัดวาม่อนจอมพอที่นี่ตั้งแต่อดีตปางก่อนหอดมาถึงกาลปัจจุบันนี้ก็ขออัญเชิญท่านทั้งหลายได้มาอนุโมทนากุศลผลบุญที่เจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายได้น้อมถวายในวันนี้ขอให้ได้มีอายุวันนะสุขภาละไปจุมือจุวันจุผู้จุคนแม้นว่าจากให้หาก้าขายก็ทำกิจการงานสิ่งหนึ่งอันใดก็ขอให้ได้ดังใจมุ่งมาปรารถนานั้นจงจักมีตามบทบาทบาลีว่ายะถาวาลีวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอาอันผลไม้ถึง2 อย่างเนี่ยเอาไปไล่ใส่สังฆทานเอาใส่เองเลยหมูเฮาอันนั้นเอาสูเปิ้นอันนี้เอาติ้วเอาใส่สังฆทานนั่นสั่งไหนอันเครียดเนี่ยสั่งละหน่วยครับต่างลงทานเนอจะได้ก็พยายามจะไปฟังเปิดเตื้อเนาะกำเดียวหมู่ที่มามาลุนหรือว่าหมู่ที่อยู่ในพิธีจะบ่ได้ตอนนี้เขาก็ถ้าเปิดมารับมันก็จะมีบางลงอยู่ที่พอจะเปิดได้ตลอดแต่ถ้าเปิดหมดก็ที่ยุดได้ก็ขอให้ยุดก่อนเนอะที่ยุดบ่ได้หลังเตือเปิ่นเดินทางมาไกลเข้าไงก็บ่ได้กินมาขอกินก็เบิ่งเฮอกินก็เอ็นดูเปิ่นธรรมะนะก็ต้องแบ่งจิตแบ่งใจหากันครับกราบไหว้สายังท่านพระคุณเจ้าท่านเจ้าคณะอำเภอฝางได้เดินทางมาถึงขอกราบด้วยความเมตตาของท่านพระคุณเจ้าครับเดินทางมาไกลเนาะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าครับ
ครับในขณะนี้ก็พระเถรานุเถระก็ทยอยกันเข้ามาถึงนะครับหน้าที่บริเวณงานอายุวัฒนมงคลของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพ่อดังที่ว่าแล้วครับได้มาเวียนบรรจบครบรอบแถมอีกวาระหนึ่งในปีนี้ครับปี 2569 ครับมาจูจอดทอดถึงอายุก็79ครับของท่านพระคุณเจ้าหมู่เฮาตั้งหลายได้เป็นผู้ที่มีบุญว่าเถอะครับได้เป็นผู้ที่มีบุญได้มาเกื้อหนุนทางพระศาสนากันแถมครับอยู่กันไปทำกันไปสุดเจนไม่ได้เจนหลัวสุดเจนควรมัวเป็นเปี่ยวลูกตั้งนะครับเจนไผ่เจนมันก็ทำกันไปครับคนจะที่จะมาวันหน้าก็เป็นแถมเรื่องหนึ่งนะครับอดีตก็คือความทรงจำปัจจุบันคือความเป็นจริงอนาคตนั่นคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับเอาปัจจุบันว่ากันก่อนเนาะครับที่ได้มาพบปะกันในวันนี้ครับก็ถือว่าหมู่เฮาทั้งหลายจิตใจถึงกันนะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในวันนี้ครับมาลาจากหลายที่หลายต่างจากพี่น้องชาติพันธุ์หลายที่นะครับก็ได้มาห่วมกินห่วมตาลกินห่วมตันหามกินหวานตาลต้มด้วยกันนะครับจากหลายที่หลายต่างวันนี้จะว่าไปแล้วหมู่เฮาทั้งหลายก็ถือว่าเป็นวันนัดพบวันนัดพบซึ่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายครับบอกว่ายิงบอกว่าชายเนาะต่างก็มีใจตกใจชื่นใจบานได้มาพบปะได้มาทำบุญสุนทานด้วยกันนี่ครับหู้จากการประกาศทางสถานีวิทยุพ่องจากประชาสัมพันธ์การงานบางที่บางต่างพ่องนี่นะครับก็ได้หู้ข่าวหู้จะได้ยินข่าวกันมาก็ได้ร่วมได้เดินทางกันมาครับในส่วนของงานการวันนี้ตั้งวัดท่านพระคุณเจ้าเพิ่นได้จัดขันดอกไว้นะครับหน้าที่ข้างพระธาตุนะครับพร้อมกันนั่นพี่น้องทั้งหลายมีจิตเจตนาอยากจะร่วมกินร่วมทานในการปักต้นคาต้นปัจจัยนะครับก็เชิญชวนได้ปักได้ตามจิตเจตนาครับเจตนาหังพิคเวกัมมังวัฏามิครับพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนานั้นเป็นตัวกรรมเนาะกรรมก็คือการกระทำวิบากก็คือการเสวยผลครับทำเช่นไรก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นครับกราบไหว้สาท่านพระคุณเจ้าครับสุมาเถอะครับเมื่อผมบอกพูดชักสุมาครับครับก็ดังที่กับว่าที่ว่าไปแล้วตะกี้เนาะครับว่าต่างผู้ต่างคนทยอยกันเข้ามาตลอดถึงท่านพระคุณเจ้าพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจวัดวัดฝ่ายหินโอ้ครับไหวสาครับเครื่องเสียงมีไหนทั้งพุ่นเหรอที่จะฟ้อนจะล้ำนี่นะพุ่นเหรอครับพอป้นนานนาคเขาอยู่ฮั่นนะครับโอ้นี่เจ้าเก้าเจ้าศรัทธาที่ทำการถ่ายทอดสดฮือกับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังก็คือเอวังโหตุสัมปติสามิสมณะสัทธามุราสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาบัดนี้หมายมีพระเดชพระคุณท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางและหมายมีท่านพระคุณเจ้าคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินโดยท่านพระครูวิสุวัตวรกิจโจได้นำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายและคณะศรัทธาวัดพระพุทธบาทอุดมคณะศรัทธา
อำเภอฝางจุผู้จุคนได้ประกันพี่น้องปางปอยเดี๋ยวจะลืมอ่านชื่อศรัทธาญาติโยมบ้านปางปอยและก็ศรัทธาญาติโยมต่างบ้านต่างผู้ต่างคนชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระพุทธบาทอุดมอำเภอฝางได้พร้อมใจกันน้อมนำมายังกีฬานปัจจัยตยวัตถุธรรมข้าวน้ำโภชนาอาหารผลหมากหลากไม้ข้าวตอกดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อจะได้ถวายเนื่องในโอกาสงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของตนตัวแห่งเราพระครูปฏิภาณธรรมทินวาสนิลิเลกุศลบุญญาไรศรีวันนี้มีมากกว้างเหลือหลายท่านทั้งหลายจงได้ผายแผ่ไปถึงแก่เทวบุตรเทวดาที่รักษากายสันตระของตนไปก่อนหน้าและตามหลังเพื่อแผ่ไปถึงแก่บรรพบุรุษผู้มีอุปการะคุณจุผู้จุคนจุตนจุองค์ขอกุศลบุญญาไรศรีวันนี้จงได้มาเป็นพลวะปัจจัยปกป้องคุ้มครองรักษาให้เจ้ามุราศรัทธาได้มีสรีตีฆาอายุวันนะสุขภาละจะอยู่จะไปจะทำงานกิจการสิ่งหนึ่งอันใดก็ขอให้ได้ดังใจมุ่งมาตรปรารถนาไปจุเยี่ยงจุปาการขอได้ปล่อยพ้นสิยังสัพพะเคราะห์เกณฑ์เวรภัยมารต่างๆอย่าได้มาเบียดเบียนควีให้ได้อยู่ดีกินดีไปดีมาดีจุแห่งจุติจุผู้จุคนนั่นจุงจักมีตามบทบาทบาลีว่ายะถาวาลีวะหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติละโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนยัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังยุวันโนสุขังปะลังขอตามอัธยาศัยไปก่อนเนอะนิมนต์เดินพอตีพอตังขยมช่วยกันเก็บนี่เนอะโอ้ก็เรียกว่าไม่ได้มาสาธุสาธุอะไรก็
ครับครับก็สถานที่เนาะหน้าที่เราได้จัดกันไว้ตรงนี้นะครับก็ทยอยเนาะทยอยคับแคบลงไปคับแคบลงไปเองนะครับก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้องต่างทยอยกันเข้ามานะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็เอิ้นจ๋าบอกกล่าวกันไปเนอะไว้จังหวะให้เพิ่นได้อู้กันพร้อมเนอะจะไปจักเหงาขจิตอู้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเป็นข้างเป็นข่าวไปไหว้สาไหว้สาอุปาสกะอุปาสิกาบัดนี้ไม้มีแม่อุ้ยรุ่นยังไงแม่อุ้ยวันนาพิลมพร้อมโดยลูกหลานเหลนจุผู้จุคนนอกนำมายังจตุปัจจัยกีฬานาปัจจัยมาถวายแด่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอในโอกาสทำบุญอายุวัฒนะมงคลวาสนิลิลีขอกุศลผลบุญอันนี้ได้สัมภิปะฆาษาให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้พยาธิแม่นว่ามีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็ขอให้ได้ดังใจไปสู่สิ่งทุกอันนั่นจุงจับมีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังครับท่านสาธุชนพุทธบริษัทที่อยู่ยังบ้านเนาะเราทำการถ่ายทอดสดไปยังสถานีวิทยุหลายๆคลื่นหลายๆสถานีครับพ่อแม่พี่น้องก็คงจะได้ยินจากการปั่นป้อนนะครับของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านได้ปั่นป้อนให้กับคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมกินร่วมทานด้วยกันเป็นคณะนี่เนาะครับในช่วงนี้ก็ได้ปั่นปอนได้ฮับปอนด้วยความอิ่มอกอิ่มใจของพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาในเมื่อได้มาถึงที่ถึงหนนะครับถึงที่ถึงทางได้รับปอนจากเจ้าปอนนะครับเจ้าของภาพโอ้ดีอกดีใจเนาะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสุขใดในจะจื่นอื่นใดในจะเต้าความสุขใจครับสุขใจที่เกิดขึ้นที่ทำโดยบุญกุศลเนาะที่พ่อแม่พี่น้องได้ทำกันครับโอ้พี่น้องมาหันคณะหนึ่งเนาะครับมาเตอเนาะมาจากตั้งใดกันนะนี่ครับได้มาร่วมกินร่วมทานโอ้สิ่งของกองทัพเดินด้วยท้องเนาะได้นำสิ่งของปัจจัยสิ่งของมากินมาทานด้วยกันนะครับตั้งจิตมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านร่วมกินร่วมทานในการในงานอันเป็นมงคลยิ่งในวันนี้ครับในการทำบุญอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอมาบรรจบครบรอบแถมวาระหนึ่งครับติดตามมาโดยท่านพระคุณเจ้าไวยสาครับท่านพระใบดีกาพานุพงศ์ประภัสโรครับรักษาการเจ้าอาวาสวัดศ
สีคำเวียงพร้อมกับคณะศรัทธาสาธุชนที่ตามตัวมาครับนี่ครับวัดกับบ้านพลัดกันจ้อยก็ยิ่งอวยชัยถ้าคัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางดังที่ว่าครับสองเบื้องเฟื่องฝ่ายตัวกันนะครับชื่นอกชื่นใจครับหันหน้าพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาต่างผู้ต่างคนได้ร่วมจิตร่วมใจกันครับในการในงานเนาะวันนี้ก็ดังที่ว่าแล้วครับอากาศก็เป็นใจครับอากาศนี่ก็แช่มชื่นเนาะสดใสครับฝนเปิ้นกรมอุตุเปิ้นว่าโอ้แหมบึดก่อนแล้วการแล้วงานก่อนถ้าจะมาก็ว่ากันอีหรอครับเดี๋ยวนี้เทวบุตรเทวดาบอกว่าเทวดาลูกขเทวดาเทวดาที่รักษาต้นไม้ใบหญ้าของวัดดอยจอมพ่ออากาศเทวดาเทวดาที่รักษาอยู่บนหนอากาศกลางหาวปัปพะตาเทวดาเทวดาที่อยู่ขุนคอดยอดห้วยปูดอยได้เป็นใจเนาะครับเนาะได้ต่างอนุโมทนาในกุศลและเจตนาที่หมู่เฮาทั้งหลายได้ปากันทำขึ้นในวันนี้ครับได้จดเอาลายได้ไม้เอาชื่อของพ่อแม่พี่น้องใส่ไว้ในสุวรรณปัตตาลาบเงินลาบคำสนำจำชื่อไว้ไปต่อหน้าและตันตายามเมื่อมรณาชายะอิวะก็เปรียบดังเหมือนร่มและเงาอันไปเตรียมเนื้อเตรียมตนนี่เนาะครับเนาะครับก็ถึงว่าเนาะทรัพย์สิ่งของอันอื่นนั้นมันก็อันตรธานหายไปได้แต่ทรัพย์ในใจเนาะครับตราไว้ในดวงจิตติดไว้ในดวงใจมันก็เป็นสิ่งที่ประทับใจของหมู่เฮาทั้งหลายไปบ่ฮู้วันจืดจางครับวันนี้ต่างผู้ต่างคนก็ทำหน้าที่ต่างของใครของมันนี่เนาะพี่น้องทำบุญต่อได้ก่อบุญใหม่โดยกันก็คือบางผู้บางท่านสีคำเวียงได้ปาการน้อมนำมายังกีฬานาปัจจัยตยวัตถุธรรมและหมายมีคุณแม่ดาวเรืองวงวันพร้อมด้วยลูกเต้าหลานเหลนน้อมนำมายังกีฬานาปัจจัยมาถวายเป็นทานเนื่องในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลยังตนตัวแห่งเราขอกุศลผลบุญอันนี้เป็นพลวะปัจจัยได้กำจูอุดหนุนให้ท่านทั้งหลายจุงได้มีสลีตีคาอายุวันนะสุขภาละจะอยู่จะไปจะทำงานกิจการสิ่งหนึ่งอันใดก็ขอให้ได้ดังใจมุ่งมาตรปรารถนาไปจุเยี่ยงจุปการนั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังครับทุกท่านก็ได้รับการอนุโมทนาปอนไปนะครับแต่ละคณะแต่ละที่ได้รับการอนุโมทนาปอนจากท่านพระคุณเจ้าไปครับวันนี้สาธุชนก็มากันหลายที่หลายทางดังที่ว่าครับตลอดถึงท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระก็มาจากหลายที่หลายทางเนาะโดยมีการมาได้บังคับครับคู่กันเนาะมาด้วยจิตใจเจตนาอันดีครับมาด้วยร่วมบุญร่วมใจกันในวันนี้ครับต่างก็มาจากไกลพ่องจากใกล้พ่องนี่นะครับก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันไปโดยบุญอันยิ่งใหญ่ได้ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทำภารกิจการงานอันใดก็ขอให้ได้สมประสงค์จำนงหมายนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมโนมัยไฟอ้างเหมือนกันกูคู่กูคนแม่นจักหิก็ขอให้ได้ปันมาแม่นจักหาก็ขอให้ปันได้ไปที่สะโหนใดก็ขอให้จงพบแต่มิตรแก้วสหายคำทำอันใดก็ขอให้ได้สมดั่งความมุ่งมาตรปรารถนามีลูกมีหลานก็ขอให้ได้อยู่ถ้อยฟังกรรม
เป็นป่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ขอให้ได้เป็นร่มโพร่มใสกับลูกกับหลานไปจุเมื่อจุวันจุยามครับได้อยู่กันไปเนาะเด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้ก็เป็นคนเฒ่าในวันหน้าคนเฒ่าในวันนี้ก็เป็นคนเฒ่าต่อไปเนาะครับเฮาไปจากไหนกันนะครับอยู่ก้ำจูยังพระพุทธศาสนาอยู่เพื่อสนองงานในพระพุทธศาสนารักษาซึ่งมรดกอันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่ปู่ย่าตายายของเฮาได้ปลูกฝังมาครับกับวัดวาอารามศาสนาครับศาสนาพุทธเฮานี่ได้เชื่อซ้ำเธอสิ่งที่เชื่อก็คือเชื่อกรรมเชื่อการกระทำนี่นะครับการกระทำที่ดีก็ย่อมได้รับผลดีกระทำความชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วอย่าครับเพื่อนสั่งสอนกันมาว่าฉะนั้นครับเป็นศาสนาที่มีแก่นสารนะครับสามารถพิสูจน์ได้เนาะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำสอนคำสั่งอันที่เป็นมรดกที่หมู่เฮาตั้งหลายได้ปฏิบัติสืบตามกันมาครับในวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่ด้วยอากาศที่เย็นๆอยู่นะครับเนาะ มันยังบ่สายเกินไปนะครับครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้หนังสือหนังหาไปอ่านเนาะครับเนาะเพื่อคลายความเหงาเพื่อคลายความบางเตื้อความนึกคิดมันคิดไปต่างๆนานาเนาะเฮามีหนังสือหนังหาพ่อแม่พี่น้องอยากจะเอาไปอ่านเอาไปได้ครับไหว้พระสวดมนต์กรรมอย่างก็มีหลายอันหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้สิ่งของที่อยู่ในนี้แต่ว่ากำดานี่บ่มีเนอะครับ กำชมนั่นมีกับกำดีๆกำที่เป็นมงคลนี่นะครับพ่นออกไปก็วาจายะเอตัมมังคละมุตตมังวาจาดีนั่นเป็นมงคลอย่าครับเนาะอันนี้ก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะได้หนังสือไปอ่านแจกฟรีนะครับบ่มีการซื้อหานะครับด้วยแรงศรัทธาที่พ่อแม่พี่น้องจักได้นำไปอ่านไปพอโอ้ขอบคุณขนมจากพี่น้องชาติพันธุ์นะครับเมืองฝางโอ้เมืองฝางปางปอยครับโอ้เปิ้นก็ว่ากันเหมือนกันนะครับหวานเจียงจินจิ้มจ้อยเหมือนดังน้ำอ้อยน้ำตาลอีโรขนมจานครับของพ่อแม่พี่น้องนะครับโอ้มีหนังสือหนังหาที่เป็นสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรนี่ครับโอ้ครับเป็นกรรมสวดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธรรมกันแรกนะครับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสเทศนาคือกับปัญจวัคคีย์ได้มีดวงตาหันธรรมองค์แรกก็คือพระอัญญาโกณทัญญะนี่นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมกันแรกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้สัตเทศนาเพื่อกับปัญจวัคคีย์ใครได้ไปอ่านก็เอาไปนะครับฟรีโดยบ่มีคิดมูลค่าใดๆนะครับก็ดังที่ว่าตะกี้นะครับเนาะพี่น้องทั้งหลายเปิ้นบางผู้บางท่านเปิ้นมาก่อนมากินมาทานด้วยกันและก็มามีหงตาลมาร่วมนะครับเปิ้นถือว่าเปิ้นว่าทำบุญต่อก่อบุญใหม่เนาะจอดเหือไว้หลายต้ามาเข้าไว้หลายไหอย่าครับเนาะก็จะไปทางใดก็ถึงได้กันถึงได้ผิดพลาดเนาะอันนี้ก็เอาเลยแม่เอามันเป็นกุศลผลบุญที่ก่อเกิดขึ้นนี่นะครับเขาทำไว้แล้วมันจึงบ่สูญหลายจักสุขสบายต่อเต้าคุมเท่านั่นนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องแต่ละที่แต่ละหนนะครับมาด้วยความเบิกบานใจนั่งอยู่หน้าที่
เต้นที่ต่างวัดได้จัดฮื้อนะครับนั่งสะดวกไปมาสบายนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่ด้วยความไปก็สบายมาก็สบายนั่งก็สบายลุกก็สบายนะครับอันนี้ก่อนหน้าที่วัดดอยจอมพองานอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินในวันนี้ครับณที่ลานพระธาตุตะกี้ก็มีจ้างฟ้อนนะครับได้ฟ้อนรำถวายไปแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องได้นำเข้าป่าอาหารมาเพื่อเหลือเจือจานให้กับมวลหมู่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ร่วมคิดร่วมใจกันครับครับต่อไปพ่อแม่พี่น้องจะได้พบปะกับพลานนัชวินพรหมกรครับท่านเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับประกาศเกียรติคุณจากระดับประเทศนะครับและเปิ้นก็เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ซึ่งวรรณกรรมนะครับเป็นกลอนก็ดีเป็นหนังสือเนื้อหาแต่งเพลงก็เป็นเด้อครับพ่อหนานนัชวินพรหมกรหรือในนามของพ่อหนานบดายนี่หรอครับพ่อหนานบดายในสถานีวิทยุคลื่นที่ออกไปในรายการของชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าก็จะได้มาอู้มาจ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบปะกันเนาะเอาเชิญครับพ่อหนานครับกับนมัสการไหว้สาธุเจ้าทุกรูปที่มางานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอกับสวัสดีมายังป่ออุ้ยแม่อุ้ยทั้งหลายที่มานั่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่เจ้าก็ดีที่กำลังเข้ามาก็ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณป้านานชอบม่วนที่มานั่งอู้นั่งจ่าอยู่ที่นี่ก่อนหน้าแล้วนะครับเวลาของเฮาเนี่ยก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มงานมุทิตาสักการะหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินนะครับซึ่งมีวันเกิดครบวันนี้นะครับวันที่19เดือนพฤษภาคมนะครับก็ปีนี้ได้79 ปีพรรษาก็57 พรรษาครับพี่น้องทั้งหลายก็เป็นพระมหาเถระที่มีอายุพรรษาสูงแล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่เคารพนับถือของคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีลูกศิษย์ลูกหามากมายในวันนี้เราได้มาแสดงความยินดีเนื่องในวันเกิดครบ79 ปีแถมปีเดียวในปีหน้าก็จะ80แล้วนะครับพี่น้องทั้งหลายวันนี้79 9779นะครับปีนี้อายุได้79 ปีก็ถือว่ามีอายุมั่นยืนยาวมากมายที่น้อยคนนักที่จะมาถึงได้ในอายุขนาดนี้นะครับแล้วก็ท่านก็จะอยู่มั่นยืนยาวไปจนถึง120 ปีบนเนื้อพี่น้องทั้งหลายนะครับวันนี้เขาก็มาแสดงมุทิตาสักการะแสดงความยินดีกับตุลุงตุอุ้ยตุป่อแล้วแต่ไผจะห้องอะไรยังเนาะบางท่านก็ห้องว่าหลวงตาบางท่านก็ห้องว่าหลวงลุงบางท่านก็ว่าหลวงปู่จะว่าอะไรยังก็ได้นะครับที่เป็นการแสดงความเคารพในหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวันนี้เข้ามาแล้วตีนี้มีตีนั่งเนอพี่น้องเนอถ้าจะเข้ามาไหว้สา
หลวงพ่อโดยตรงเลยก็มุ่งตรงมาที่นี่เลยนะครับที่เสียงเครื่องขยายเสียงออกมาบัดเดียวเนี่ยนะครับเครื่องขยายเสียงดังจากจุดนี้ไปท่านก็มาได้เลยนะครับโอ้ไวสาท่านพระคุณเจ้าวัดห้องกูนะก็มาแล้วนะครับลังกาก็เข้ามาแล้วหลายวัดหลายวาหลังไหลเข้ามาแต่เจ้ามืดนะครับบางท่านบอกว่ามาตั้งแต่ตี 5ปรับปลื้มนะครับปรับปลื้มใจมากนะครับหลายๆท่านก็มาช่วยการช่วยงานได้2-3 วันก็มีโอ้ไวสาครับตุลุงโอ้ลังกาครับมาแล้วนะครับไวสา แม่นครับโอ้เจิญเนอะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยไปตีกองจ้างก็ไปตีเนอะกองปูจากองหลงครับวันนี้มีคณะแห่จากบ้านป่าซ่านมาแห่กันตั้งตีพุ่นนะครับตั้งที่ตั้งใต้โบสถ์นะครับแล้วก็ท่านใดที่หุมตีกล้องตีกองก็มาบรรเลงกันได้นะครับพอสมควรหมกพอให้พอดีเนาะแล้วก็ท่านใดที่ยังบัดได้หนังสือสวดมนต์เตื้อนะครับหนังสือสวดมนต์อันนี้ถ้าไผ่ได้ไปสวดมนต์กับบ้านกับจองติดเนื้อติดตัวไปก่อนจะรับจะนอนไหวพระสวดมนต์เอาธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นปฐมเทศนากันแรกนะครับที่พระพุทธเจ้าเทศนาให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5อันนี้ท่านใดที่จะเอาไปสวดมาเอาหนังสือที่นี่นะครับเขาแจกฟรีเนอะแจกฟรีที่นี่มาได้เลยนะครับมีหนังสือหลายอย่างหลายเล่มนี่มีเรื่องราวดีๆในนี่นะครับไม่ใช่มีเฉพาะกะธรรมจักรกับปวัตนสูตรอย่างเดียวสวดมนต์อย่างอื่นก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆที่เป็นความรู้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมาที่นี่เลยนะครับวันนี้เขาแจกฟรีนะครับครับแม่จะเอาหนังสือก็เชิญเลยนะครับโอ้ขอบคุณนะแม่ฮับไปเลยหนังสือ1 เล่มแจกฟรีครับวันนี้หลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเมตตาให้เอามาแจกฟรีให้กับพี่น้องทั้งหลายท่านใดยังบ่ได้เตื้อมาเอาเลยครับมาเอาเลยนะเป็นสิริมงคลกับตนตัวและครอบครัวนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตนสูตรและอนันตลักษณสูตรเชิญเลยครับมาเอาได้เลยอันนี้เขาแจกกันครับได้เลยครับแจกกันไปเลยนะครับเอาไปเป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองเลยแต่ต้องสวดนะครับบุ๊กเดียวมา4 คนเลยเนาะเอาเลยครับเชิญเลยนะครับด้วยความขอบคุณมากนะครับแต่ว่าเอาไปท่องแต่เนื้อได้ไปละบัดนี้เอาไปละไว้บัดได้เนอะบ่เป็นประโยชน์อย่างสักอย่างนะถ้าได้ละเอาไปสวดมนต์ให้เป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองมีเรื่องเล่าหลายเรื่องแต่ว่าถ้าจะเล่าวันนี้ก็มันจะยาวไปมันจะบาดถูกกับกาลเทศะจริงๆอยากจะเล่าว่าคนที่เปิ้นสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นประจำเนี่ยมีอันอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเปิ้นพ่องดีอย่างใดเนี่ยครับดีอย่างใดก็อยากจะเล่าแต่ว่ามันมีหลายเรื่องหลายราวแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปเล่าในเวลาอื่นเนาะอาจจะเล่าทางวิทยุก็ได้นะครับโอ้พ่อสวัสดีครับโอ้มากันหลายก็พ่อ2ก็ได้ครับตรง5มา2 คนเชิญครับมาจริงๆมาหลายอยู่วันนี้หันตรง5มาหลายครับมาหลายคนครับแล้วก็ให้อยากได้ก็มาเอาเนี่ยเรือแถมบรรนักแล้วครับแจกไปนั่นเดี๋ยวเจ้าล่ะครับก็มาเอาได้ด้วยความยินดีเอามาเอาเลยแม่เหยแม่จะเอาก็มาเอานะครับเป็นหนังสือดีๆหนังสือที่ถ้าเขาเอาไปไว้บ้านบัดได้มันก็ธรรมดาถ้าเขาเอาไปแล้วเขาไปสวดมนต์กูคืนนี่นะสุดวาสานี่แม่ท่องสวดวันรอบไปนะรอบในก็ประมาณ20 นาทีนะแม่เนอะธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยรอบในก็ประมาณ20 นาทีถ้าเอาไปสวดตึงวันเนี่ยออกวาสาแล้วจำได้หมดอะครับจำได้อันนี้เป็นมหัศจรรย์จริงๆนะครับลองเอาไปสวดมนต์กันพอ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับพุทธศาสนิกชนที่ได้หลั่งไหลกันจากทั่วทุกสารทิศมาสู่วัดวาอารามอรัญญวิเวกเคลีสีจอมพ่อในวันนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลกับทุกท่านในความติดตั้งใจจะมาไหว้สาหลวงพ่อจะมาแสดงมุทิตาสักการะกับหลวงพ่อเนาะภาษาบ้านเฮาเปิดก็ห้องว่ามาแสดงความยินดีที่อายุมันยืนยาวมาถึง79 ปี57 วาษาปัจจัยมีไผ่ที่จะอยู่ได้ยืนยาวถึงขนาดนี้มีเหมือนกันแต่ว่ามันน้อยนะครับคนบัดเดียวนี่มีอายุมันยืนยาวก็ถือว่าเป็นมงคลกับตัวเก่าอย่างยิ่งนะครับลูกหลานได้มาไหว้มาสาก็เป็นสิริมงคลศรัทธาญาติโยมได้มาไหว้มาสาก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับโดยเฉพาะคนที่มาวัดดอยจอมพอเนี่ยถ้าบ่มีแห้งนี่จะขึ้นมาบ่ได้เนาะเพราะว่าขึ้นมาบนดอยนี่ก็มีอาจจะต้องใจแห้งเหี่ยน้อยนะคนที่ขึ้นมาก็จะมีแห้งพี่น้องหลายบ้านหลายจองมาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับยินดีเนอะเข้ามาสู่ตังวัดตังวาบางท่านก็เข้าไปไหว้ศาลหลวงพ่อขอพรจากหลวงพ่อบางท่านก็มาให้มาหอมกันที่กองอำนวยการที่นี่ก็ด้วยความยินดีด้วยความขอบคุณมากเลยนะครับถึงแม้นว่าจะได้อย่าก็ดีเนาะบุญกุศลนั่นน่ะบหันมาบับหันมามงเฮาทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วยาที่สังวปเตพีชังตาที่สังละพเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกังเนาะคนเฮาในวานพืชจะได้ก็ได้จะอันนะครับเฮาวานบะเขือก็เป็นบะเขือวานพริกก็เป็นพริกปลูกบะกล้วยเตดก็เป็นบะกล้วยเตดปลูกบะม่วงก็เป็นบะม่วงเฮาปลูกอันใดก็จะได้อันนั้นวันนี้เฮามาทำความดีทำบุญทำกุศลเฮาก็จะได้ความดีได้บุญได้กุศลได้สิ่งที่ดีงามไวยสาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงปับเป้าเจ้าคณะอำเภอแม่สวยนะครับได้เมตตามาร่วมในงานนี้แล้วนะครับมาเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้กราบขอบพระคุณมากนะครับทั้งสองอำเภอมาพร้อมกันเลยนะครับไวยสาครับวันนี้โชคดีบ่มีฝนเนาะบ่มีฝนแต่ว่า2-3 วันก่อนนั่นห้อนแก่ลงไปฝนตกลงมาลดอุณหภูมิที่ห้อนนั่นเย็นลงเห็นหน่อยวันนี้ก็เลยสบายใจหน่อยโดยเฉพาะการตั้งโต๊ะตั้งเต้นที่วัดดอยจอมพอนี่จะสูงจะโล่งสบายใจดีขนาดนะครับความห้อนก็จะลดน้อยลงเพราะว่าลมถ่ายเทได้สะดวกเนื่องจากว่าเต้นเนี่ยมันสูงนะครับปีนี้เขาก็ย้ายสถานที่จากในวิหารมาเป็นศาลาตั้งข้างนี่ก็ปรับปรุงอย่างแห่ดีดักนะครับพี่น้องก็ได้รับความสะดวกกันได้นั่งกันอย่างเต็มที่ถ้าการในวิหารก็กีดนะครับถ้าการในวิหารก็มีน้อยเดียวในตีอย่างนี้นี่ก็กว้างน้อยหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณเนอะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมการร่วมงานกันนะครับพี่น้องจากเมืองฝางมากันนะครับหลวงพ่อมาตั้งแต่เจ้าเลยนะครับเมตตาอย่างยิ่งเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ได้มีจิตใจอันดีงามเนาะมาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเวียงป่าเป้าเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระครูปฏิพันธ์นามทินหรือว่าตุลุงดอยเนี่ยนะครับดีใจนะครับในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาดีใจที่พี่น้องศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มาร่วมการร่วมงานในวันนี้รวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้าได้เมตตามาร่วมงานในวันนี้นะครับในนามของลูกศิษย์ลูกหาก็ปราบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าหากว่าท่านใดมาแล้วอยากจะพบปะกับหลวงพ่อก็มาทางนี้นะครับหลวงพ่อ
ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าตุลุงดอยของเฮานะครับเข้ามาตั้งนี่เลยเนอะเข้ามาตั้งศาลาที่เฮาทำพิธีที่นี่นะครับเข้ามาตั้งในพี่น้องที่อยู่ตั้งนอกนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วก็เข้ามาตั้งในหลั่งไหลเข้ามาตั้งนี่เลยนะครับตามสะดวกนะครับถ้าหากว่าอยากจะนั่งในเต็นท์นี้ก็ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากหรืออยากจะนั่งในวิหารก็ให้บึดก่อนถ้ามันโล่นก่อนเนาะถ้ามันโล่นจากนี่ก็เอานี่คือเต็มอยู่ก่อนถ้าโล่นจากนี่ก็ยังมีที่อยู่เขาได้เตรียมเก้าอี้ไว้แหมจัดนักครับพี่น้องทั้งหลายสถานที่ที่นี่เพียงพอที่จะต้อนรับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับแล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปนะครับที่เมตตามาในงานวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อเฮานะครับหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนทั่วไปแล้วก็เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดเลยนะครับท่านบรรพชาเมื่อปี 2504 นะครับบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อ 2504 เข้าสู่บวรพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อ 2512 เมื่อ 2512 ในผมเป็นสามเณรอยู่มาเฮียนนักธรรมเฮียนบาลีอย่างที่วัดดอยจอมพอนี่นะครับในสมัยนั้นโอ้นับว่าเหมือนนักแก512มาถึงใบเดียวนี่ก็57 ปีครับพี่น้องทั้งหลาย57 ปีละแล้วก็ตุลุงเฮาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อพศ 2521 ครับแล้วก็ได้รับตราตั้งเป็นพระครูสัญญบัตรจันโทเมื่อ 2539 และนะครับเลื่อนเป็นพระครูสัญญบัตรจันเอกเมื่อ 2555 ปีที่ทุกคนมีความเบิกบานสำราญใจนั่นก็คือปี 2555 ท่านลองว่า555ไอ้ติดกันนะเพราะมันม่วนใจ555ไอ้นั่นเนาะมันเป็นพศดีๆเป็นกรรมดี2555ได้เลื่อนเป็นพระครูจันเอกนะครับมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้เป็นพระนักจัดรายการแถมรูปหนึ่งของกลุ่มคลื่นสีขาวเนี่ยนะครับก็ได้เกาะกลุ่มลุมลากันตั้งสถานีตั้งเป็นรายการธรรมะขึ้นมานะครับวันนี้มีโรงทานมาหลายโรงด้วยกันนะครับพี่น้องทั้งหลายโรงทานอย่างก็มีข้าวต้มข้าวนมอาหารการกินบริการพี่น้องได้อย่างเต็มที่เนอะโรงทานไอติมก็มานะครับอันนี้ปตทส่งตรงมาจากเมืองฝางพุ่นเนอะโรงทานไอติมวันนี้นะครับ2 ถังใหญ่ๆโอ้มาบริการกัน2 จุดเนอะถ้าหากว่าไอติมมาถึงแล้วนี่ก็เอามาตั้งในพี่ถังหนึ่งเนอะเอาไว้ตั้งนอกพุ่นถังหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราจะบริการกันให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ขอพี่น้องบ้านเฮาได้ช่วยกันตัวช่วยกันตักแจกเนอะช่วยกันตักแจกนะครับไอติมเพิ่นจะมาประมาณ10 โมงนะครับตะกี้เพิ่นบอกผมแล้วว่าสักช่วงบ่เกิน10 โมงเนี่ยอาจจะ9 โมงครึ่งก็ได้นะครับก็สักกรรมก็คงจะมาเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ฮ้อนกันแต่เตือครับหลวงพ่ออยู่ตั้งบนครับครับเชิญเลยครับแม่มาจากไหนแม่โอ้สมณะแม่ขาจารย์โอ้พี่น้องสมณะแม่ขาจารย์ยินดีครับครับสวัสดีครับพ่อด็อกเตอร์ก็กำลังมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ในเรื่องใหญ่บ้านประจันก็มาแล้วนะครับโอ้เอาน้ำหวานมาเลี้ยงแต่โอ้แม่นางครับขอบคุณมากครับจากบ้านประจันเอาแม่นางป่อนเลินแม่หลัก3 คนปีน้องโอ้รวมจิตรวมใจกันเอาน้ำมาบริการเปิ่นดึกบัลละวัดดอยจอมพอเนาะครับขอบคุณมากเลยนะครับแจกฟรีเนอะหนังสือนี่แจกฟรีมีธรรมจักรครับมาธรรมจักรเอาไปเลยเนอะเอาไปเลยยินดีเอาไปท่องนะแม่เนอะจะเอาไปละไว้บดายเนอะถ้าไผ่จะเอาไปเนี่ยอันนี้เป็นธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะครับหนังสือเล่มนี้แจกฟรีสำหรับท่านที่ตั้งใจว่าจะเอาไปท่องเพราะว่าถ้าท่องได้เราจะเป็นสิริมงคลกับตัวเก่าและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเนอะถ้าท่านใดจะเอาไปแล้วก็ขอให้มันเอาไปไหว้พระสวดมนต์เนอะก่อนรับก่อนนอนจะเป็นสิ่งที่ดีกับพี่น้องทั้งหลายรับดีฝันดีไผ่ที่รับอยากนอนบ่รับเอาท่องแต้ท่องบ่อยๆแล้วจะรับสบายรับสบายฝันดีบ่ฝันให้ตกใจเอาธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยเอาไปท่องเอาไปไหว้พระก่อนนอนแค่วันละรอบออกภาษาแล้วจะจำได้หมดนะครับวันละรอบนั่งพอหนังสือฮะนะกรรมใหม่ๆนี่มันจะยากน้อยนะกรรมใหม่ๆนี่มันจะท่องบักใครคล่องถ้าเมินไปหลายวันไปมันจะเริ่มคล่องไปถ้าคล่องไปแล้วมันจะจำได้มันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะครับมาฮับเอาได้เลยเนอะมาฮับเอาได้ครับหนังสือนี่แจกฟรีมาตั้งนี่เลยวันนี้เขาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านอยู่ที่จะมาร่วมงานแล้ววันนี้แม่พ่อตั้งหลายหู้จักเสมาเมืองเมงลายก็ที่เป็นห้องเพลงจื่อดังๆของภาคเหนือวันนี้จะมาที่นี่นะครับจะมาที่นี่จะมาร่วมงานของตุลุงที่นี่นะครับมากับพ่อด็อกเตอร์นะครับวันนี้กำลังเดินทางมานะครับยังมาถึงเตื้อสกรรมก็คงจะถึงนะครับแถมบึ้ดถ้าหากว่ามีเวลาเนี่ยเขาจะขอเสมาเมืองเมงลายห้องเพลงแลประวัติหลวงพ่อครับเขาจะขอเสมาเมืองเมงลายเนี่ยห้องเพลงแลนะครับก็จะเฮอพี่น้องทั้งหลายได้ฟังว่าเปิ้นว่าสดเนี่ยเปิ้นอย่ามาเก่งเปิ้นว่าได้ยังใดเนี่ยเนาะแถมบึ้ดเขาก็จะขอเวลากับตั้งพิธีสัก10 กว่านาทีนะครับเพื่อตั้งเสมาเมืองเมงลายเพื่อนได้แลนะครับวันนี้จังฟ้อนมาหลายคณะนะครับหลายวัดหลายวาก็ตอนนี้9 โมงนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วจะฟ้อนก็ฟ้อนได้เลยนะครับคนก็มากันหลายแล้วนะครับโอ้พี่น้องท่านพระครูสถิตกิติสุนทรเจ้าอาวาสวัดสมเขตนะครับเจ้าคณะตำบลเวียงกาหลงครับมาแล้วครับไวสาครับไวสาโอ้เจ้าคณะตำบลบ้านโป่งนะครับกราบนิมนต์เลยนะครับตั้งในครับพระสงฆ์องค์เจ้ามาหลายรูปโอ้ปอเซลก็มาเข้ามาปอเซลมานั่งตั้งนี้บรรลุไหมท่านครับไว้สามครับมาถึงแล้วถ้าจะขึ้นไปกราบตุลุงก็เรียนเชิญเลยนะครับตังบนเลยนะครับตังบนศาลาเลยเนอะท่านใดอยากจะได้หนังสือธรรมจักรกับปวัตนสูตรเอาไปไว้สาเอาไว้สวดมนต์แม่คืนก่อนรับก่อนนอนอย่าทำให้รับดีฝันดีท่านใดที่รับยากลองเอาธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยไปท่องหลายๆเตื้อเนาะไปสวดมนต์หลายขึ้นเข้าหลายขึ้นจะทำให้เขารับดีรับลึกรับสบายรับดีฝันดีครับสวัสดีครับยินดีเนี่ยจังฟ้อนตั้งหลายโหวันนี้หันจังฟ้อนเป็นตั้งอกตั้งใจแต่งตัว
อ๋อท่านได้มาใหม่จะไปตั้งหลังอ้อมเลาะเต้นไปขึ้นคันใดทางปุ้นก็ได้เนอะขึ้นทางปุ้นก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้อยู่โอ้ทำพระครูแจกอะไรอย่างครับวันนี้พระพุทธสิหิงตัวโอ้พระพุทธรูปพระสิงห์เนาะพระพุทธสิหิงนี่ก็คือพระสิงห์นะครับโอ้กราบขอบคุณมากเลยนะครับท่านใดใครได้ก็มาเอาเลยเนอะเอาไว้สาเนอะพระพุทธสิหิงครับตั้งด้านหลังก็เป็นพระกลิ่งนเรศวรใครได้ก็ลูกมายิบเอาเลยลูกมายิบเอาเลยครับแม่ยิบเอาเลยเนอะแม่เนอะเอาไปไว้สาเพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองกับครอบครัวเจริญเลยนะครับเจริญเลยนะครับก็เดี๋ยวแถมสักบุษกรรมเขาจะได้ปะกับเสมาเมืองเมงรายนี่จะมาห้ำเพื่อป้าอุ้ยแม่อุ้ยตั้งหลายได้ฟังครับล่ำไปเล่มแดกครับเอาเลยจะเอาถึง2ก็ได้จะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ยิบไปเลยแม่ยิบไปเลยครับเอา2ก็เอาแม่จะเอา2ก็ได้สัมปติสามิสมณะสัทธามุราสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาหมายเมท่านพระครูสถิตกิติสุนทรเจ้าคณะตำบลเวียงกะหลงหมายมีท่านพระครูชัยการโกวิทเจ้าคณะตำบลบ้านโป่งเทวีหมายมีท่านเจ้าอาวาสวัดป่าแดงและหมายมีคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกานักศีลนักบุญทั้งหลายได้พากันน้อมนำมายังกีฬานับปัจจัยได้ยวัตถุธรรมมาร่วมทำบุญอายุวัฒนะมงคลตนตัวแห่งเราพระครูปฏิภาณธรรมทินขอกุศลผลบุญอันนี้ได้กลับมาเป็นพลวะปัจจัยปกป้องคุ้มครองรักษาให้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาจุงมีสลีตีกาอายุวันนะสุขภละไปจุมือจุวันจุผู้จุคนจุตนจุองค์วัสนิดิลีสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังทุกเจ้านิมนต์ร่วมฉันเพลด้วยกันนี่ก่อนเนอแล้วก็คณะสัทธาร่วมรับประทานอาหารมื้อกลางวันด้วยกันก่อนเนอวันนี้เรามีจังฟ้อนพิเศษแต่งตัวงามพิลีจ้องกองห่อฟ้อนหรือยังเนี่ยมันได้ฟ้อนเด็กอะครับกำลังครับกำลังเตรียมตัวครับกำลังเตรียมตัวเตรียมที่จะฟ้อนครับจ้างฟ้อนจะถ่ายรูปด้วยเอามาเข้ามาบินหน้าไปทางพุ่นจ้างภาพเอาตัวเองเข้ามาเอานั่นเฮ้ยทุกเจ้าคนทำอันก็ได้มันจะบังยกมือไหว้นะครับจังฟ้อนมันแน่นอนก็ปนานนาค
โอ้ปอด็อกเตอร์มาแล้วนะครับครับสวัสดีครับโอ้เสมาเมืองเมงรายก็มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ใส่แว่นตาในคนหล่อๆนี่นะครับโอ้มาแล้วนะครับคนหล่อนะครับปนานเสมาก็มาร่วมกันร่วมงานกันตลอดเนาะบอกว่าจะเป็นงานที่นี่การงานอำเภอการงานงานของปอด็อกเตอร์ก็ปะกันอยู่ตลอดเนาะครับวันนี้ปอด็อกเตอร์ก็มานะครับครับเรื่องฟ้อนว่าขอเอาปนานาคก็เดี๋ยวขอมาประสานอันนี้กรรมเรื่องฟ้อนกรรมครับโอ้จังฟ้อนดอกถ่ายรูปกับเสมาเมืองเมงรายโอ้ทุกคนก็ดีใจนะครับวันนี้ไอเสมาประธานเสมาเนี่ยเป็นมาร่วมการร่วมงานกับวัดดอยของเฮาแต่ว่าก็ไม่ได้ลงเอานี่เลยก็ได้บอกนี่นอจังฟ้อนก็น้องเขาก็หู้จะแก้ไขปัญหาอย่างได้แปลงใจไรหากันครับครับเอาเสมาเมืองเมงรายก็มาปะกับผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายแล้วนะครับก็ด้วยความยินดีเนาะเจิญพักผ่อนกันเฮียก่อนนะครับสับบึดสกรรมเขาก็จะได้นั่งปูนั่งจากันเขาก็จะได้หันจังฟ้อนตัวเนาะก็จะได้มาฟังอันนี้ตัวนะครับฟังสวดฟังเทศครับโอ้อันนี้โรงทานกะป่อสีนวลยาวิราชพร้อมลูกหลานคณะสถาวัดป่าม่วงทุกคนเข้าห่อ50 ชุดน้ำ10 แพ็ค120 ขวดกันนะเนาะพร้อมปัจจัยแห่ม 1,000 บาทมาห่วงมาหอมที่นี่ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนานะครับท่านที่เอาลงทานมาห่วมกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญที่มากล้าขึ้นไปทางทิศใดๆก็ของพบปะแต่สิ่งที่ดีงามครับเดินเข้ามาทางในเนอพี่น้องทั้งหลายเข้ามาในเต้นที่นี่นะครับแถมสักบึดเขาก็จะได้ทำพิธีกันนะครับตอนนี้จังฟ้อนเปิ้นจะฟ้อนนะครับพอดีเครื่องเสียงชุดปุ้นนะก็มีปัญหาแต่ว่าก็ร้องกันก็จัดดีวันนี้เป็นงานแต่มาเครื่องเสียงชุดปุ้นมีปัญหาแถมเหมาะเนาะก็เลยจำเป็นต้องมาขออาศัยเครื่องเสียงชุดนี้นะครับจังฟ้อนเปิ้นได้เตรียมตัวตั้งอกตั้งใจมาอย่างดีเลยที่จะมาร่วมการร่วมงานกันในวันนี้นะครับก็พร้อมแล้วบอจังฟ้อนเนาะถ้าพร้อมแล้วก็
สัญญาณมาเลยนะครับครับเอาฟ้อนเลยนะครับเครื่องเสียงเชิญเลยครับต้องขออภัยแต่นะครับโอ้ท่านเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่เขต 2อีกอะครับเอาแล้วนะครับจะเริ่มฟ้อนแล้วนะครับลาบเหือจื้นจื้นตื่นแล้วกินนมก่อนตาวันลงอีแม่จะพาไปเอวควันชัยว่าอีสาจะใครขี้ยากูบาตนเลิศนับตั้งแต่ชาติกำเนิดสวรรค์ทรงเจ้าลงมาเป็นอัศจรรย์แต่เล่ายามว่าแม่เจ้าเกิดลูกพุทธาฟ้าแม่ฟ้าห้องดังมาเป็นทักสุธาวายวัน กดจื้อเก้าน้ำหมายว่าแม่อุตสาปอควายจะเก็บกับยายมาเล่าดงมาหันใส่เจ้าสั่งมาเงืดใจแต่หน้าผากดชัดบังแสงต้องเหมือนดังห้องจ้องเป็นที่สั่งการก่อนบวชในศาสนาเจ้าจะเป็นผู้บ้าตนเองสวรรค์สันเสกได้สร้างคุณอนันต์อเนกมาเจ้าในบังพระชาเป็นพระมีศีลเพ่งคัดเตือตุกอยากลัดดงนาว่ายางหรือไตก็สัตธาไปไฟอาณาคม
พ้องกะใส่ร้ายมาปานสะปะตกขังแต่ไทยบัดได้อยู่ดีกินหวานทำดีก็ซ้ำมีมันเขายับไปขังต้องโตว่าเป็นเรื่องธรรมมาดาต้านไปช่วยเหลือเหนือใต้ภัยกระถึงไว้จึงสาแบ่งสร้างบูรณะวัดว่าเปิ้นเล่าลือจาโจรไว้จนได้สร้างต่างขึ้นธาตุไปบนปัทโธธรรมโมสังโฆยตะคนมาปันเลิศทุกแห่งเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้เป็นการรำถวายฟ้อนถวายบนคนมาเป็นแสนในงานมงคลอายุพัฒนามงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตุกลุงดอยนะครับสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงปะเป้าซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายที่หลวงพ่อได้หนุนเสริมสนับสนุนมาด้วยดีโดยตลอดกระจงจืดนานาประเทศเมืองอื่นเขาปากันลังไล่มาได้ขึ้นไปไหวพระธาตุเป็นหน้าบุญวาดสันนะย้อนปาละมีครูบาได้เป่งมากกาตางตายสื่อที่แดนหอยสื่อสารวัฒนธรรมแห่งล้านนาวัดและกระตุเจ้าประสงค์มีส่วนร่วมและมีบทบาทสูงสุดต่อการสื่อต่ออายุแห่งวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเพื่อคนได้มาสามาไว้ทลาบต่อเต้าเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวของตุริยมนถีจังพรจังลำจังแห่เรื่องราวแห่งตุริยนนถีคนพื้นมวลมนุษย์ล้วนแล้วแต่พระสงฆ์สังฆะและวัดมีส่วนร่วมและสนับสนุนอย่างยวดยิ่งและศิลปะเหล่านั้นได้ก่อเกิดจากข่วงลานพระธาตุข่วงวัดข่วงแก้วอารามนะครับน้อมไวสาบารมีความเป็นมิ่งมงคลเกิดขึ้นณลานพระธาตุม่อนจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมของจังหวัดเจียงไฮ้
พระธาตุเก้าจอมมี8อำเภอ9แห่งมิ่งมงคลนามตามปกติล้านนากล่าวไว้ว่า หากพุคละยิงใจผู้ใดได้เดินทางไปไหว้สาพระธาตุเก้าจอมพบภายในวันเดียวได้จักเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต บอกว่าจะเป็นชาติบ้านเมืองและความเป็นเอกราชสิ่งที่บรรพบุรุษรักษามาพร้อมกับความเป็นเอกราชนั่นก็คือวัฒนธรรมฮีตจารีตประเพณีอันยิ่งใหญ่ที่ท่านทั้งหลายได้ชมอยู่ขณะนี้นะครับขอขอบคุณทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าและภาคีเครือข่ายที่ร่วมสารตำนานแห่งการเล่าเรื่องวัฒนธรรมจารีตประเพณีผ่านศิลปะการแสดงนะครับลำดับต่อไปเพื่อที่จะเป็นการน้อมใจให้หมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายที่มาสู่ลานพระธาตุนะครับเราจะได้เชิญพี่นานเสมาเมืองเมงลายศิลปินมุขะปาทะของอำเภอเวียงป่าเป้าของล้านนาซึ่งเป็นทั้งศิลปินแหล่ศิลปินร้องศิลปินลำและก็เป็นศิลปินล้านนาของเฮาโดยแท้จริงนะครับทั้งตายายเราจบชุดนี้นะครับเนาะข้าสักการก้องกังวานแผ่บารมีสีมงคลขออัญเชิญมาสถิตนิมิตหมายขออัญเชิญท่านจงได้สำฤทธิ์ผลขออัญเชิญทั่วแหล่งล่าทั้งสากลขออัญเชิญด้วยกมลกายวาจาช่วงห่วงเวลาที่พี่น้องท่านทั้งหลายกำลังรับฟังสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาขึ้นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชาอยู่ตั้งบ้านในการถ่ายทอดสัญญาณเสียงในเจ้าของวันนี้อยู่นะครับขณะที่เป็นบรรยากาศบริเวณงานอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงป่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือตุ้ลุงดอยในข่ายวิทยุคลื่นสีขาวที่เฮาฮู้จักและได้ฟังได้ยินและพบปะขณะนี้เป็นการฟ้อนบูชาพระธาตุและก็ร่วมโมทนาบุญมุทิตาสักการะกับหลวงพ่ออยู่นะครับเอวังโหตุ
ปฏิสามิสมณสัทธามูลสัทธาอุปาจานิมนต์ตามอัธยาศัยที่มาได้เป็นองค์ทำพิธีก็นิมนต์ตามอัธยาศัยขอนิมนต์ร่วมจันเพลด้วยกันในกำเนิดนิมนต์ร่วมจันเพลด้วยกันจะได้ก็ของที่ระลึกที่กลางวัดม่อนจมพอได้จัดเตรียมไว้ก็จะได้ถวายท่านพระคุณเจ้านะครับมาเอามาปอนด้วยกันเอาปอนกำเดียวอย่างนี้อันโลของดีเอาวีมาแจกแต่คนเดียวกันแต่คนเดียวกันเอวังโหตุสัมปติสามิสมณสัทธามูลสัทธาได้ปากันน้อมนำมายังกีฬานับปัจจัยไตรยวัตถุธรรมมาทาปนาถวายเป็นการร่วมทำบุญในโอกาสฉลองอายุวัฒนะมงคลศูนย์ตัวแห่งเราในปีพุทธศักราช 2569 ในปีนี้กุศลบุญญาไรศรีวันนี้มีมากกว้างเหลือแลขอจุ่งได้แผ่กลับไปหาปกปักรักษายังสมณสัทธามูลสัทธาทุกผู้ทุกคนให้ได้มีอายุวันนะสุขภาละมาก้าขึ้นปราศจากทุกโศกโรคภัยนั่นจุ่งจักมีตามบทบาทบาลีว่าสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอันนี้ก็แจกได้แล้วเนาะเอาแจกเดี๋ยวนี้เลยอันเยอะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่เป็นการรำถวายนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านทั้งหลายในบริเวณเต้นประลำพิธีมณฑลพิธีตอนนี้ได้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาและครับขอขอบคุณครับและก็ก่อนที่เราจะประกอบพิธีทางศาสนานั้นเพื่อเป็นการน้อมใจน้อมบุญของหมู่เฮาทั้งหลายให้ต้อมกันเพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับต่อไปนั้นทางชมรมน้อยหนานเวียงป่าเป้าขอเรียนเชิญพี่น้องหมู่เฮาได้พบปะกับศิลปินล้านนาในนามพี่ไอเสมาเมืองเมงลายหรือพี่นานเสมาเมืองเมงลายขอเสียงตบมือหน่อยครับขอบใจเวลาสั้นๆในช่วงนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับเจ้าพี่นายน้องอีพ่อแม่นะครับท่านผู้รักผู้ใหญ่นะครับพระเดชพระคุณทุกท่านครับพี่นานจะฮื้ออย่างก็มาเดียวนี่จะฮื้อเล่าข้าวกะ เอานะครับกำบะเก่านะครับซื้อพิษสารห้อยเปิ้นว่าของบกินหู้เน่าของบ่เล่าหู้ลืมนะครับเฮาบ่ละจารีตที่ประเพณีวันนี้ได้เราเกียรติจากน้ำปากกาว่าเคล็ดสีเหลืองนะครับเปิ้นเขียนข้าวมาคือผมนะครับผมก็จะได้น้อมนำนะครับโดยชมรมน้อยหนานนะครับก่อนที่ทำพิธีนะครับขออนุญาตเล่าข้าวครับเป็นกำเมืองล้านนาบ้านเฮาเนาะครับ10 นิ้ววันตา
สากราบน้อมแต่ดวงดอกซ้อมรูปเทียนบุพามอนใดลิขิตไขปริศนาชีวิตครูบาอาจารย์ท่านเจ้าท่านเกิดเดือนพฤษภาวันที่19ได้วนเวียนมาไขว่คบจักจ่าฮือฟังตันตีเคารพ53เข้าพอดีพรรษาท่านนั้นเมื่อนานหลายปีจอมพ่อคีรีสถานตันสร้างแป่งพัฒนาขยายใหญ่กว้างวิหารอาคารโบสถ์พร้อมมีธรรมใต้ดินตันตีเคารพเจิญมาแอวเยี่ยมลองชมที่กล่าวมานั้นฟังเจือกำผมเจิญมาแอวชมที่จะหูจะที่แจ้งข้อมูลบ่ลายจะมาเติมแทงเพราะหูมาหนักบ่ชัดตันเป็นครูบามีศีลาจารวัดมีครบอยู่ทวนพอดี227มีครบดีทีประวัติบ่มีด่างพร้อยการโกงเป็นตีนับถือบ่มีลุ่มมีห้องและคนตัวไปมากนักหมู่ขึ้นสีขาวเป็นตียอมรับ เป็นที่กราบไหว้บูชาจักกล่าวไปนักจักไข่กำจาขอใจเวลานอกเพียงเต่าอี้เต่านี้ก่อนและนายเฮยครับสบันงานโยมครับครับลามไปใบก็พระธาตุดอยจอมพอยิ่งใหญ่นะครับกับวัฒนธรรมล้านนานะครับเนาะอันนี้เป็นจ้อยเนาะลัดแลนี่ยังบัลแลแต่ก็ยังบัลแลแต่ครับเดี๋ยวจะมีบทแลนั่นนะครับเนอะแลรวมทำบุญกันนะครับเดี๋ยวเราสักกรรมเราพิธีก่อนเนาะมอบให้พี่นานก่อนเนาะเดี๋ยวผมเอาสักกรรมนะครับขอบคุณครับเสียงขอบคุณสาธุโมทนาครับพี่นานเสมาเมืองเมงลายและเขาจะได้เข้าสู่พิธีทางพระพุทธศาสนาเป็นลำดับต่อไปต่อไปจะได้ทำพิธีห้องเข้าเอาขวดหลวงปู่ท่านพระครูขอเก้าอี้1 ตัวนิมนต์หลวงพ่อพระครูสังวรศิลาพิรัตน์นะครับได้เป็นปิฎอาจารย์เรียกเข้าเอาขวดตุลุงตามสมควรแก่เวลานะครับขอนิมนต์ทางเพศนะครับส่วนศรัทธาท่านทั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองก็พอก็ดีฟังก็ดีก็เดี๋ยวเขาจะได้มีพิธีห้องเข้าเอาขวดหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินโดยหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาพิรัตน์วัดสายมูลอำเภอสันปะตองครับนิมนต์นั่งก่อนครับเดี๋ยวจะเอาป้ายให้ครับศรัทธาท่านทั้งหลายก็เจิญเนาะก็เดี๋ยวเราฟังการเรียกเข้าเอาขวดจากหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาพิรัตน์ก่อนจะได้ห้องเข้าเอาขวดและจะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาสืบไปพระคุณเจ้าที่มาร่วมพิธีในวันนี้นิมนต์ขยับตั้งหน้านะครับอาจารย์วรรณชัย
ท่านพระครูสมุครับนิมนต์ตุลุงหวนนิมนต์นะครับขยับขึ้นหน้าไปหมดเลยครับขยับขึ้นหน้าไปหมดเลยเนาะพระคุณเจ้าที่มาร่วมพิธีในวันนี้นิมนต์ขยับขึ้นหน้าไปเลยนะครับก็เดี๋ยวจะได้ทำพิธีตามพระพุทธศาสนาสืบไปแล้วตอนนี้ยังเหลือหลวงพ่อพระครูวัดสีภูมิมาจังหวัดลำปางและหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอแม่ออนยังอยู่ระหว่างการเดินทางพอติดต่อไปตะกี้ทั้งสองรูปอยู่ระหว่างการเดินทางก็จะใช้เวลาช่วงนี้ได้ประกอบพิธีกรรมห้องเข้าเอาขวดหลวงปู่ก่อนขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูสังวรศิลาภิรัตน์ได้นะครับไม่อยู่ทางข้างนะครับจะได้เริ่มประกอบพิธีห้องเข้าเอาขวดก่อนนิมนต์ครับก่อนที่จะถึงเวลาพิธีทางศาสนาก็จะถือโอกาสเวลานี้สักเล็กน้อยเพื่อสะเดาะเคราะห์ไล่เคราะห์ปัดภัยแล้วก็จะได้เตือนขวัญของท่านครูบาเจ้าได้มาอยู่กับเนื้อกับตัวใช้เวลาประมาณนิดหน่อยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาจายโสจาจายโยอาจารย์นายวานันก็หากเป็นวันดีเป็นวันสาเลใส่บ่อเศร้าเป็นวันที่หลวงปู่ครูบาท่านเจ้าพระโคปฏิภาณธรรมทินได้มีอายุวัฒนะมงคล79 ปีก่อนจะเรียกขวัญนินานนอจากปาดเคาะสะดออภัยอ่านว่าสัพพะขอต่างอันก็ได้หลีกนี่กายตั้งเคาะปีเคาะเดือนและเคาะวันเคาะยามเคาะตั้งหลายก็อย่าได้มากายเคาะเมื่อเจ้าเมื่องายเคาะเมื่อควายใบลาเคาะปีหลังอย่าได้มาท่าเคาะปีหน้าก็อย่าได้มาขอปาผิดหลายหลากขอที่ได้ปากเป็นกรรมขอเป็นลำมากายขอเจ็บขอไม่ก็อย่าก็ขอเฮือหลีกนี่กายตกไปตามเส้นใหม่และเส้นได้ได้ยกอย่างออกจากกายไปตกลงแม่น้ำสู่
พระสุธาอันลึกมากจนถึงพญานาคอย่าได้ปิกนอนและคือมาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพพยาวินาสันตุใจยตุภวังใจยมังกลังเป็นวันใจยล้ำเลิศเป็นวันอันพาเสดนักหนาเป็นวันที่หลวงปู่ครูบาปฏิภาณธรรมทินได้มีอายุวัฒนะมงคลครบ79 ปีวันนั้นก็เป็นวันดีสลีใสหมดเศร้าจึงได้มาตกแต่งขันบายสีขอบขานนับว่าหลายอาจารย์ใส่ตั้งดอกมาลาตั้งดอกแก้ตาวและสะบันงาดอกซอยดอกกุหลาบนั้นนาสสดแห่เอามาตั้งสัมปะโภชนาจินปาของกินสายน้อมมารวมในขันโมองคนบรรดาขวัญเจ้าตั้งหลายที่ได้ป้าเจียนจากพรากหากขวัญท่านครูบาได้พรากจากกาญาแม้นว่าขวัญท่านครูบาเจ้าไปลีอยู่ในป่าเศร้าแดนดองนาก็ขอควันรีบเร็วมาอย่าจ้าก็มาน้อมหน้าขอจุงมาอยู่ในกาวันนี้ก็เป็นวันโศกีเตียงเต้าก็ขออัญเชิญขวัญท่านเจ้าจงรีบเร็วมาวันนี้เป็นวันพาเสดเรียกว่าเป็นวันใจว่ามงก็ขออัญเชิญ32 ขวาท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าจงเข้ามาสู่ในกามาตั้งควันกิ้วและควันตาค
ควันโลมา และควันแก้มควันจักขุตาแจ้งสว่างสายเสียงตั้งควันหูตั้งกู้ก็เฮอมาอยู่เตรียมแฝงมาตั้งควันหลังควันแลควันแข้งควันนาคาไฟอ้างดูสลางหนอเตียมคิงมาตั้งควันตีนเจ้าที่ได้ย่ำดินน้ำถูกต้องขวัญ32ขวัญท่านครูบาเจ้าก็ขออัญเชิญมาพร้อมมาอยู่แห่งห้องกาบาดนี้ควันท่านครูบาเจ้าก็ได้มาอยู่กับเจ้ากับจอตั้งแต่วันนี้ไปหน้าก็ขอท่านหลวงปู่ครูบาท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินได้อยู่กัมจุศาสนาองค์สาลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ถลาบต่อเต้าเสียงจิรการนั้นจุงจักมีเตียงแต่เดเลเดเตใจยสิทธิทานังลาพังโสติภากยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังวุติจะยสวัสตวัสสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังตอนนี้ท่านหลวงพ่อพระครูได้ทำพิธีห้องเข้าเอาขวนเป็นที่บัวละมวลเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาขอนำเรียนครูบาอาจารย์และเจริญพรให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเบื้องต้นเราจะได้จุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าตั้ง3พระการและจะได้กล่าวกรรมปูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระและเราจะได้อาราธนาศีลรับศีลจากพระเจ้าพระสงฆ์บัวละมวลแล้วเราก็จะได้จุดเทียนตู้เครื่องทองน้อยเพื่อไปทำบุญทักษิณานุปทานหลังจากนั้นจะได้ตอดผ้าปังสุกุลและจะได้เปิดโกยถวายพระพรจะได้ร่วมกันห้องเพลงสรรเสริญพระบารมีขอตั้งเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงได้เตรียมเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยกำเนิดจบแล้วเราจะได้จุดเทียนนวมหามงคลทั้ง9 เล่มเป็นที่บัวละมวลแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะได้เข้าสู่พิธีการในการสืบโหราจตาพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวงก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจตาสืบไปแถมตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวินิจสุภาจารย์เจ้าคณะอำเภอแม่ออนเจ้าวาดวัดสันกำแพงได้เดินทางมาถึงแล้วก็ยังรอหลวงพ่อพระครูอุดมสิริทัศน์
ยังอยู่ในระหว่างการเดินทาง เมื่อพระเจ้าประสงค์เจริญพระพุทธมนต์จบเรียบร้อยแล้วปิตามคณายกก็จะได้กล่าวกรรมสุมาควตาลเฉพาะสุมาควตาลแล้วก็จะได้กล่าวกรรมถวายภัตตาหารและจะได้เชิญท่านผู้มีเกียรติร่วมกันประเคนไทยธรรมไทยทานในส่วนพระพุทธและในส่วนพระสงฆ์แล้วก็ในส่วนปิตามคณายกหลังจากนั้นก็จะได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ได้อนุโมทนาเรียบร้อยแล้วก็จะได้นิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินกล่าวอนุโมทนาขอบคุณและจะพร้อมใจกันกล่าวกรรมหยาดน้ำอิมังยังกินจิจบแล้วก็จะได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์ไปฉันภัตตาหารเพลแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันโดยกันบัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาเบื้องต้นขอนิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าของงานได้มีสมณะเมตตาได้จุดเตียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการขอนิมนต์ครับศรัทธาท่านทั้งหลายก็ประนมมือขึ้นพร้อมกันเน้อตอนนี้หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอจักได้จุดเตียนธูปบูชาพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองและพอตั้งเฟซตั้งไลน์ก็ประนมมือขึ้นพร้อมกันเน้อตอนนี้หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าของงานในวันนี้ได้จุดเตียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการเฮาท่านทั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองก็ปากันยกมือสากามือไหว้ขึ้นพร้อมกันเลยเน้อต้องได้อู้ตลอดเพราะถ้าสถานีวิทยุดับลงเมื่อใดศรัทธาก็จะโทรเข้าหาทางสถานีดังนั้นหลายท่านที่อยู่ในมณฑลพิธีก็อาจจะคิดว่าเปิ้นจุดธูปจุดเทียนตุเจ้าตัวนี้ยังมันย่างปากนะมันย่างบ่ได้เพราะคนทั้งบ้านจะโทรหาพอเปิ้นฟังอยู่8จังหวัดภาคเหนือแล้วก็พอตั้งเฟซตั้งไลน์ตั้ง YouTube อยู่ทั่วโลกพอได้รับการอนุเคราะห์จากท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินได้มีสมณะเมตตามอบหมายให้ทีมงานได้มาถ่ายทอดสดตึงเสียงและภาพในตอนนี้ต่อไปขอได้รับเมตตาได้รับเมตตาจากป่อนานบุญนาคจอมธรรมได้ให้เกียรติเข้าประเคนขันศีลขอนิมนต์ศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นันทยาได้เข้าประเคนขันตั้งต่อประธานสงฆ์ตอนนี้ขอเจริญพรเลยเน้อในช่วงนี้ก็ศรัทธาท่านทั้งหลายก็ประนมมือค้างไว้ก่อนเนาะจะได้เกณฑ์ขันศีลเกณฑ์ขันตั้งอย่างเรียบร้อยขอเชิญพอด็อกเตอร์ได้ประเคนขันตั้งต่อประธานสงฆ์เนาะซึ่งการทำพิธีในวันนี้ก็อาจจะแตกต่างจากที่ท่านทั้งหลายกึดเอาไว้เพราะว่าเป็นความประสงค์ของหลวงปู่ที่จะได้ประกอบพิธีกรรมแต่ละขั้นตอนในวันนี้ต่อไปเชิญศรัทธาท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันไหว้พระสมาทานเบญจศีลก่อนแล้วจะประกอบพิธีกรรมในส่วนอื่นเนาะขอไมค์ให้ประนานอาจารย์ตัวหนึ่งเน้อเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงพร้อมใจกันไหว้พระเนาะว่าตัวกันเป็นจึงไปเลยเน้ออิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามา
อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันพิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับต่อไปก็จะได้สมทานเบญจศีลครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาเตสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตัวติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาเตสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาพิสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะตินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาระเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สา สี ธุ เลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะเนปุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสตาเย สาธุ ศรัทธาท่านทั้งหลายได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลเรียบร้อยลงไปแล้วเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปขออาราธนาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินได้จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าภาพถ่ายของหลวงพ่อพระครูปริยัติพระครูยติวัดวิมลแล้วก็หลวงพ่อพระครูพิสารนครกิจพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรหลวงปู่ครูบาพรหมมาพมจักโก4 รูปซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ได้มีความเคารพนับถือและนำอัฐิของทั้ง4 ท่านมาประดิษฐานบนวัดดอยจอมพ่อศรัทธาท่านทั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองก็ประนมมือขึ้นพร้อมกันเด้อตอนนี้หลวงปู่จะได้จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยต่อหน้าภาพถ่ายของหลวงปู่ทั้ง4 รูปหลังจากนั้นก็จะได้นิมนต์หลวงปู่ได้ตอดผ้าปังสุกุลจำนวน8 ชุดด้วยกันแล้วก็จะได้ตานขันเข้าหาพระเดชพระคุณทั้ง4 รูปสืบไปแถมศรัทธาที่อยู่ยังบ้านยังจองที่ฟังอยู่ก็ดีที่พอก็ดีก็ประนมมือขึ้นพร้อมกันเน้อตอนนี้หลวงปู่กำลังจุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยในคณะเวลานี้ก็เชิญเฮาท่านทั้งหลายประนมมือพร้อมกันเนาะต่อไปหลวงปู่จะได้ตอดผ้าจำนวน8 ไตร 8 ชุดด้วยกันเบื้องหน้าของพระมหาเถระที่นั่งประจำบนอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยและสืบไปนะครับขอได้รับเมตตาธรรมจากหลวงปู่นะครับศรัทธาท่านทั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองก็ดีพอทั้งวิทยุสมัยใหม่ก็ดีตั้ง YouTube ก็ดีตั้งเฟซตั้งไลน์ก็ดีที่วัดฝ่ายหินกำลังถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายพอทั่วโลกในขณะนี้โดยเฉพาะแล้วก็ตั้งวัดที่อยู่นังสหรัฐอเมริกาได้ถ่ายทอดเสียงคือกับประชาชนคนไทยที่กำลังรับชมแล้วก็รับฟังทางวิทยุอันเป็นสื่อสมัยใหม่ซึ่งก็มาได้ฮีดได้ฮอยที่คนบอกเก่าว่าไว้ว่าต่อไปหน้าจะมีหูติบตาติบก็มาได้ในสมัยนี้ท่านทั้งหลายอยู่8 จังหวัดภาคเหนือก็ฟังอยู่ขอได้รับเมตตาธรรมจากพระมหาเถระทั้ง8 รูปได้พิจารณาผ้าตามสมควรนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่ได้ร้อนภูษาและเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งพี่นานนัชวินพี่นานบุญนาคจอมธรรมได้ช่วยยกขันเข้าเนาะเดี๋ยวหลวงตาจะได้เกณฑ์พระมหาเถระจำนวน4 รูปตานขันเข้าหาหลวงพ่อพระครูปริยัติสี่รูปนิมนต์หลวงปู่ไปประเคนเลยนะครับแล้วก็จะเอาปอนเมืองนี่แถมรอบหนึ่ง4 ขันนี้จะตานไปหาครูบาทั้ง4 รูปที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้ก็เดียวนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ปั่นปอนเมืองกั๊มนะครับดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภาพมังกลาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาหลวงพ่ออันพระครูปฏิพันธ์ธรรมถินก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังข้าวน้ำโภชนาอาหารไตรยวัตถุตานทั้งหลายมนต์ฟุ้งนี้มาถวายก็เพื่อว่าจักอุทิศทานไปหายังเทวบุตรเทวดาเสวัสดิ์เสวาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมาอนุโมทนาอย่างส่วนบุญส่วนกุศลอันท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินได้ถวายแล้วในโอกาสนี้ก็ขอให้หลวงพ่อพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินคือได้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บประกอบเป็นโดยอายุวันนะสุขภละดังอัตถภาษาบาลีว่ายะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิบะเมวะสมิจันตุสัมเปโปเรนตุสังกปะจันโตปนรโสยถามณิโจติระโสยถาสัพพิติโยมิวะจันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังต่อไปจะได้จุดเทียนนวมหามงคลตั้งลุ่มจุดเทียนนวมหามงคลแถม9 เล่มเนาะแถม9 เล่มนี่ก็ขอได้รับเมตตาธรรมจากหลายตนหลายองค์หลายทู่หลายต้านได้คือเกียรติได้จุดเทียนนวมหามงคลตั้งลุ่มเนาะเบื้องต้นนี่ขอได้รับเกียรติจากพ่อหมออินทรแล้วก็แม่จงดีที่เดินทางมาจากเมืองฝางเนาะขอเชิญเลยเนอะคุณโยมกนกพิษชัยนาคุณโยมเสมาเมืองเมงลายคุณโยมภูวดลทิสอนคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์คุณโยมบุญนาคจอมธรรมคุณโยมนัชวินพรหมกรแล้วก็ปนานทวัฒน์ป่อบุญธรรมสั่งคำฟั่น9 ท่านนี้ได้จุดเตียนโดยกันเนอเตียนนวมหามงคลส่วนปหมออินทรถึงแม่จงดี2 สามีภรรยาจุดโดยกัน1 เล่มแม่จงดีเดินมาเลยเนาะจุดโดยกันขอบคุณที่เดินทางมาจากเมืองฝางทางลำปางก็มาวันนี้ส่งเตียนชนวนให้เจ้าหน้าที่ตัวน้อจุดทางในก่อนเนอะจุดทางนอกก่อนเดี๋ยวบ่ได้ละจะไหม้มือตัวเข้าจุดทางในก่อนเลยซึ่งเตียนนวมหามงคลในวัดห้วยบอนวัดแม่ห้องไข่ได้ทำมาถวายหลวงปู่ในวันนี้
ศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ประนมมือขึ้นพร้อมกันเนอตอนนี้ตัวแทนเฮาท่านทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณงานนี้ได้จุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการตอนนี้ก็จุดเทียนนวะมหามงคลกำลังจุดกันอยู่พอบุญธรรมจุดละมอบเพื่อพ่อนาคจอมธรรมต่อไปต่อไปจะจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์ขอได้รับเกียรติจากป่ออาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นันทยาได้ให้เกียรติขึ้นมาจุดเทียนน้ำมนต์พร้อมโดยประเคนขันน้ำมนต์โดยกำเนิดขอเจ้าหน้าที่แจกป้ายครับเนาะซึ่งเฮาท่านทั้งหลายได้ทำเพื่อปูชาคุณของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินแต่ละท่านที่ได้เดินทางมานี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มีศิษย์สองประเภทที่หนึ่งก็ศิษย์ในสำนักประเภทที่สองก็ศิษย์นอกสำนักมีในสำนักมีนอกสำนักเพราะอยู่ด้วยกันหลายผู้หลายต้านส่วนการจุดเทียนปูชาจตานิมนต์หลวงปู่ได้มีสมณะเมตตาจุดเทียนจตาบนนี้ตัวนะครับเจิญปนานอาจารย์ได้อาราธนาพระปริตตัวเนอวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพรูถมังคะลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายะปริตังพรูถมังคะลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปริตังพรูถมังคะลังปริตัวนาเมตังสเมตาภตันตาอวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจะรูเปคิลิสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเปลเตจะคาเมตลวนาคาเนอารามวัตุเมเขเตปุมมัฏฐาตโยจตุโรกาปรราชายามราชาอินโตเวสสุวรรณราชาริยเมตไตโยโพธิสัทธาวกาทโยอริยสาวกาจะปุถุชนะกัลยาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปะสันนาธัมเมปะสันนาสังฆปะสันนาพุทเทคารวาธัมเมคารวาสังเฆสกลวาอิโตฐานะโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุจักวาริสุเทวตานังโมนิลวจันดังสาทะโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโรยัมภทันตาธรรมสวนาการโรยัมภทันตาธรรมสวนาการโรอายัมภทันตาสมันตาจักวาเรสุอัตราคาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาสัสสาสุนันตุสักขะโมฆะทางนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาปุตตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตะยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังลานังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังอิงสาวรารักขโนตันหังกโรมหาวิโรตังกโรมังอายาโสสารนังกโรโรกาโตติปังกโรสุตินทันโลกุญจันโนจันนะปะโกมังกโรปุลิสาสะโปสุมาโนสุมาโนโลเลวัตโตราติวัตตโนโสปิโตคุณสัมปันอโนมาจัตติจานุตตโมปัจโจโมปัจโจโตวาระโตวาระสารติปัตุโมตตโรสโมสุเมโตอังคาปุกาโลโลกังโกปิญญาสัตตินาลาสัตโปอัตตติกานิโกธรรมตติตโมนุตโตทิฏฐานโนอาสาโมเกจิตโตจะวาโรปุตโตจังวังวาโรปุตโตวิปัสสิจาอนุปโมกิสัปปะหิโตสัทธาเวสาปุสุขาทาโกกังกุสันโตสัตตาวาโหโกนากะมาโนยัญจังโอกัสสะโพสิลิสัมปันโนกายาปุงคาโวอัตถาวิสาติสังอิเมปุตตามหิติกากาลุณาคุณสัมปันนาสัพพะกาปิปุสิตาเอเตทัสสะภราปุตตากาลเตปิสังฆคุณาสุงปิติเยมาตังปะตังเอเตปุตตาติตาจะมังการาติสัพพตาตาวิสาติเมเตอังหังวันตามิสัพพทายะสิทินะสิอิปาริกันโตโลกาเกนัญจะอัตถาวิสัตติเมพุทเตโยนะโรรานังกาโตอาสานิทุกขาติงโสนาคัจฉติอัตถาวิสัตติพุทธปริตังนะโมอะรังโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตัสเสวะเตนิธานะโมสังคัสสะปิวิสุราสิลาติติโนนะโมโอมัตตยายาสัสสะตุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตายาสะปินะโมปะภาเวนาวิคาชันโตโอปัตตวานะโมการาเวนาสุวัตเตงโอนโตสัพพตานะโมการาสะเทวิติมิหุมิเตสวาสาสนาจัจจาลุติปวัตโตสัพพตาสาสนัมปิจาโลวาลกันโตสัพพตาสัตถิงโหนโตสุขิสัพเพปาลิวาเลอัตตโนอานิกาสุมานาโหนโต
อาสัพเพหิยาติปิลาจะโตวาโจละโตวาสัตโตวะมนุสสโตวะอากิโตวะอุตตกาโตวะยาโตวะกันตุกาโตวะกาโตวะตักกะตาปัทะโลกาโตวะอาสันติวะสันติเตโตวะอาสาปุลิสาโตวะจันตะกุลังเอวิจิกาสุลามาอิสละยะโตวะนาโลกัตโตวะลูปัตโตวะอารังกังนันโตปฏิภาณาโตปัฏฐายะตามิโยทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปารามัทธปารามิโยจะบังปาริจเกติโชจาลิยาปัจฉิมภาเววะกันติงชาติงอาภิติมานังยังโพธิปัลลังเกมาลาวิจัยยังสัพพังนวาโลกุตตาลาสัมเมสัพเมปิคุณเนอาวัชเชตวาเวสาเรญสุติรันตาริสุติยามาเรติปาลิตังกาลนโตอายัสสมานันทาเทโยวิญญาณาลุนาจิตตังอุปัตตาปิตัวโกติจติทุกขตินี่หันจาวิญญาเรสลุกนังกิมานังกิลิติปฏิติตันตัมปนามาเอภูมานังเทวานังสัตตังตัวจตุมังอาลาจิกาเทวาสัตตามนุวิตุงจตุมังอาลาจิกานังเทวานังสัตตังสุตวาวะติงสาเทวาสัตตามนุสาวิสุงตาวะติงสาเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตามนุวิสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทสัตตามนุสาวิสุงตุสิตานังเทวาสัตตังสุตวานิมาระนังเทสานังเทวานังสัตตังสุตวานาทิสุตัสลานานิมัตตัสเตนังเทวานังสัตตังสุตวาพระมะยิกาเทวาสัตตมนุสาวิสุงลานาสิยังอิสิปัตตเนมิขะทาเยอนุตตรังธรรมจักกังวัติตังอัปปติวัติยังสัมมาเนนะวาพระมะเนวาเทเวนะวามะเรนะวาพระมุนาวาเกลาลูกัสสมินติอิติหิติคาเตนะเนนโมอุมวัตุอายัญจาทัตตาติโลกัสสตุสังกัปปิสัมปะติจะโนจะโอระโรโอปัสโสโรเกปะตุอาโหสิอาติกัมเมวะเทปะคาวาอุทานาสิอัญญาสิวัตตาโปโกตัญโยยาสิวัตตาโปโกตัญโยติอิติหิตังอายัสสัมมาโกตัญโย
สิทธิธรรมจักกะปวัตนาสุตังนิทิตังอาเสวนาจะภารานังตานันจะเสวนาปุชาจะปุชานิยานังเอตัมมังคาราบุตตามังนุปเทสวะโสจะปุเปจะกาตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิติจะเอตัมมังคาราบุตตามังสัจจัญจะสิบปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสิตาจายาวาจะเอตัมมังคาราบุตตามังอิโตอุปัฏฐานังพุทธารัสสะสังฆาโออานากุลามันตาเอตัมมังคาลาบุตตามาทานันจะธรรมจาริยาจยาตากานะกาโหอานาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคาราบุตตามังอารติติปะปะมัชฌาปนาจะสัญญโมอะปะมาโทจะธัมมิโสเอตัมมังคาราบุตตามังยานิวาโตจะสันทุติจะกตัญญูตาการเรนะธรรมสาวนังเอตัมมังคาราบุตตามังวาจัสสัตตสัมมานันสัสสนังการเรนะธรรมชากัจฉาเอตัมมังคาราบุตตามังจะพรหมจาริยาจะอาริยสัจจนะทัสสนังนิพพานาชัจเจกิริยาตัมมังคาราบุตตามังตัสสะโลกาตัมมิจิตตังยาตะนากัมปติอาโศกังจังเขมังเอตัมมังคาราบุตตามังเอตานิสานิกัตวานะตาสัมปันตาโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคาตัมมันติมหามังการะสุตังยังกินจิวิตังอิตาวาหุลังเกสุวายังรัตตานังปานิตังนาโนสัมมังอติตาตานาอิตัมปิพุทเทลัตตานังปานิตังเอเตเจนะสุวัตเตหนตุขยังวิลาคังอมตังปานิตังทายาสกายามุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิปิธัมเมรัตตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุตาเสโตปาลิวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาตินาเตนะสามโมนาวิชาติอิตัมปิธัมเมรัตตนังปานิตังสัจเจนะสุวัตเตหนตุลุคาลาตัสสะตังปัสสัตตาจัตตาลิเอกานิโยคานิหนติเตทักขินายะเจตุตินานิมหัพพาลานิอิตัมปิสังเคลัตตะนังปานิตังนัสสะเจนะสุวัตเตหนโตเยสุปายโยตามานาสานานิกามิโนโคตัมมาสาสนาเมติปฏิปตาอามาตังเวคายารัตตานิปุติปุญชามานาอิตัมปิสังเคลัตตะนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุขีนังปุลานังนาวังนัตติสัมภาวังวิลัตยาติเกภวัสสัมเมนเตขีนาปิชาอาวิโลนิสันธานิปันติยัมปติโปอิตัมปิสังเคลัตตะนังปานิตังเอเตสัจเจนะสุวัตติหนตุเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงสัมปวะเยอาปริมาณังอุตังอาโตจันติลิยัญจะอาสัมปะตังทันจะลังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตตะ
ตาตาเมโตเอตังสติงอาทิตตายาพรหมเมตังวิหารังอิตามังอุตินตินจากัมมาศิลาวาทัสสะเนนะกาวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังนาอิติปิโสภะคะวาจาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิตุอนุตตโรธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาภูวิญโยหิติติปันโนปังกาวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนปังกาวะโตสาวกสังโฆปันโนปังกาวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนปังกาวะโตสาวกสังโฆยะทิตังปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคาลาเอสะปังกาวะโตสาวกสังโฆปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการนิโยปุญญาเกตังโลกัสสาติอาทิโลเกศิลาคุณโนสัจจังโสนุตตยาเตนะสัจเจนะกังอามิสัจจกิริยามนุตตรังอาวชิตวาลังชาลิตวาบุพังเกสิเนสัจจะปรมวัสสายสัจจกิริยาสันติปัคขาอาปัตตนาสันติปัตตาจานามาตาปิตาชานิกันตังชาตะเวตังปฏิกัมมังสังอาสัจเจภาเตมหาปัจฉลิโตสิกิวัตเสสิโสปัตตวายตาติเกสัจเจนะติเอสามิสัจจะปรมิติโพสังโฆสติตังตาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมปิสังเกสัตตาปะเลสัมมาตุเบคาโพสังเกสัตตาทินามุนินาสัมมาทัคขาตาปิวัญญาปะหูลิกตาสังวัตตันติยายานิพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติตุสัพพตาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโตโมคคาลันนันตังกัสสะปังคิลาเนเตตะเตเตจานังอภินันติกามุจิงสุตังคาเนเตนะสัจจวัชเชนะสุติเตโหนตุสัพพทาราชาปิเคลันเยนะปิปิลิโตจุนทัตเถเลนะตันเยวะปันนาเปตวานาสัทธัลลังสัมโมติปะตาตัมมาบุตตาติธานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติตุสัพพตาปะหินาเตจะอาปาตาตินันนัมปิมาเหสีนังมัคคาหาตากิเลติตัมมาตังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเตโหนตุสัพพตายันตุนิมิตังอวะมังคารัญจโยจักุณาสัสสะโตปะภะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสัมเบนโตยันตุนิมิตังโพสักุณาสัสสะโตปะภะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภานาสัมเบนโตยันตุนิมิตังอวะมังคาลัญจโยจามะนาโพสักุณาสัสสะโตโอโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสัมเมนโตมหาการุณิโกนาโตอิตายะนินางปุเรตวะปารามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวัชเชนะหุนตุเตกาลาชัยยันโตโพธิยามุเลสักกายานันนันติวังคาโนเอวังตาวังวิชัยโยจายาสุสยามังกะเลอปาลาชิตตาปาลังเกสิเสปตาวิบุกปิเสเกสัพพะปุตตานังอาคัปปะโตปโมตติสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุขาโนสุโมโตจะสุเยตังพรหมจาปาตากีนังกายกรรมังวาจากรรมป
ปัทกีนังปัทกีนังกัมมังปณิทิเตปัทกีนาปัทกีนานัลลปันตเตปัทกิเนเตอัทรตาสุกิตาวิลุนังพุทธศาสเนตาอุเตสังอาสเปยติปิสักกะตัวพุทธรัตนังโอสตังอุตตมังวรังวามนุสานังพุทธเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปทุขาวุปัสสเมนตุเตสักกะตัวนางโอสัตังอุตตมังวารังปาริลาหูปัสสัมมานังธรรมเตเสนาโสตินานัสสันตุปัตตวาอุปัสสเมนตุเตสักกะตัวสังขารัตนังโอสัตังอุตตมังวารังยังปาหุนายังสังฆเตเสนาโสตินานัสสันตุปัตตวาโลกาวุปัสสเมนตุเตอาทิอุณนาจะวิจโยธัมโมโรเกอนุตตโรสัพพสัตตาเตบริวัลจะเตมนุเสปวะเกปยะเกนะเสวิเตปุเตการามรเนนะโมโตตาเปตัวกรรมจาริตันตัสเสวะอนุภาเวนะหุนตุเตโวสุขิทัตถาสุทัสสีลังสุจาริตันจาริวานุวาเวนะหุนตุเตโวสุขิทัตถาลิขิตังทิติตังภูตังตังปันนังตาตวายุปวัตตินัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะหุนตุเตจโมเมวรังเอเตนะสัจจหุนตุเตชยามังกาลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมเจนะหุนตุเตชยามังกาลังยังกินจิลัตตันังโลเกวิสติวิวิตังปุตโตรัตตันังนาติตัสสมาโสติงภวันตุเตยังกินจิลัตตันังโลเกวิสติวิติตัสเตยังกินจิลัตตันังโลเกวิสติวิวิตังปุตโตรัตตันังติตัสสมาโสติงภวันตุเตอาทิอุณนาเจปัจจัยพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตตโมพุทธมังคารามังกัมมัสสปะทุขาจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมปิโลตุตตโสอนุงธรรมะมังคาระมาปยาปมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธอุนายโยเตติกาลุปะหิริโอตาปะสัมปันนาสุขาสัมมาสัมมาหิตาสันโตสัพพุริสะเทวะธัมมาติโวจาเรสันติปัตตาวัญจนาสันติปัตตานามาตาปิตาชเนกันตังสัตตะเวตังปฏิกามังชะญาชนะกาตาพุทธเจตวามรังสวะยะตุสัตตังมาตัลลสังเยปิวิสุนารสะพาตันทังคลาตโยพุทธาวิสตินายกาสเปปฏิติตาไมหังมัตตะเกเตมูลิสลาสิเสปฏิติโตไมหังพุทโธปฏิติโตไมหังโอเรสปะคุณายะนิเมอนุรุตโตสารีพุทโตจัตตะกินเนโกตัญโยปิติภคัสสามิงโสลียะหังอสุงอานาลาลาหุลากัสสะโปจามังอนาพงบามาโสตาเกเกอิเป็นดีปาราสมิงโยนิสินโดสิลิสัมปันโนโสปิโตโมนิมุงกโมกุมัลลกัสสะโปเทโลมาเหจิตาโสวัยหังวัตเนนิตังปฏิตาเนปุญญาปัญโยปุญโยอังคุลิมาโลจะอุบารินันทสิวาเลปัญจมหาเปลจินาชิตามตัญญาชิตะวันตาเชโนลาตาชาลันตา
อันติตาลัตตนางปุลาโสอาทิทักขิเนเมตตาสุตตะกังปัสสะตังปัสสะโตอาชิวาเมลิมาลากังขันตาโมระปาริตันตาสัปปะระตสันตินาสินานังปาลาสัญโยเตธรรมะปะกะเตสัสสะโตเมสักกะเจนะสัมมาสัมพุทธะปัญจเลวตาปิตาทิรัตตาตุปัตตวะเสสาวินายังยันตุอนันตะคุณาลันตังมหิตาเลสัตตาปะเลนตุมังสเปเตมหาปุริสัสสะปะวะเมกะตุระโคสุระโคพุทธานุภาเวนะชิตุปัตตโวธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยจารามิธรรมาปันตละกรตานิติตาเพสัจจังเทวมนุสสานังกตุกังติติตังลาสังลันลาวันเจวะยติวินาสันตุเอกตวิจิตตุปัญจชัตถาตินังตถายาวะทุกขาสันตุชีวิทานังตตันตุเตชีวิทานังตตันตัสสะอันดังสุขังพลังชีวิทานานุภาเวนะหุนตุเตโวสุกิตตาชีวิทานังจโยโอสัตตังอุตตมังวรังหินังเทงพระสิตังทานามุตตมันตัสสะมังกาลายาปุญญานิปัลลโลกัสสมิงปฏิตาโหติสัพพะอิวตินาตุมากังกิงภเวสติทิกายุกัสสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาติยาดันติตุตาติตุนานาทานังตันตัวชีนิพานังมหาพลังเอวังปังอิติกาเอสายาติตังปัญญาติลาปัสสันติปฏิตาอาติอุณนาจาวิจโยนิติโตสิลิติติมาติเตโสจายาสิทธิมาหิติมังอากุณาปาลิมิตาปุญญาสัพพันตันรายานิวารณาสมัทธัสสะภะคะวะโตวรังโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาหาปุริสลกนานุภาเวนะสิตายานุพยัญชนะเวนาตุตลาสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันนัลังนุภาเวนะรานุภาเวนะทัสสะตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรามรามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะปารานุภาเวนะยายะนุภาเวนะจตุราสิติสังหัสสะธรรมคันธานุภาเวนะกุตระธรรมานุภาเวนะตังคิกะมะคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะสารปิญญาภาเวนะทัสสะปรายานานุภาเวนะนุภาเวนะมิตาการุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรโสโสกุปัตตวาทุกขโตมานาสุปายาสาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุตันโตติกายุตาตุยหังโหตุมหิโกโหตุสัพพะตากัสสัพพะปันนาสมุตตารกะกะเทวตาสัตตตุเมอนุรักขันตุอินตาจตาเทวชาตาพระมะมังหาพระมาสัตตาอิสิสัตตามหาอิสิสัตตามุนิสัตตาอามุนิสัตตาปุริสัตตามหาปุริสัตตาจิตตตามหาจักรวัติสัตตาตาปเจกาพุทธสัตตาอรหันตาสัตตาสัพพสิทธิตังสัตตาสัพพโรกากาติปตินันตันนันนาเอเตนะสัจจวัชเชนะติหูตุตุยหังสวงอายทายานะโมทัญญาโมสังขายะสุญญทิตังหูรูสวงหายภาวันตุสัพพมังกาลังละขันตุสัพ
ตัสสะภะพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติงภวันตุเตภวันตุสัพการังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมาเวนัสสัทธาโสติงภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคารังตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสโสติงภวันตุเตทุกขปัตตาจเนทุกขาปยปัตตาปยาโสกัปปัตตาจเนโสกังโหนโตสัพเพปิปาเอตาวาตาจะอัมเหสัพพะตังปุญญาสัพพะตังสัพเพเทวะนุโมตันตุสัมปติสิทธิยาทานันทานันตุสัพพะทาภาวนาปิลันตาโหนตุคัจฉันตุเทวตากตาสัพเพปุตตาปัตตาปัจเจกะนันจายังภารังอาราหันตานันจะเทละขังพันธามิสาปะโสสุโขพุทธานังอุปาโตสุขาสัตตัมมานาสุขาสังคัสสะสามัคคีสามัคขานังตาโปสุโขติโยเสโตตาเนตัสสัมเบงเยโคตาปฏิจายโนจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวามนุเสเทวตาปฏิปิมาปฏิจันติมาสันนโตคติโยตาปฏิสายิตาปฏิพรหมโนโอลตังพุทโธตาปฏิเตสะสาอโรคะยาปรมาราภาติปรมังทานังวิสสาสารมายตินิพพานังปรมังสุขังครับเพื่อให้ได้ครบถ้วนกระบวนการครับต่อไปก็จะได้สุมาขวตานอัญเชิญเทวบุตรเทวดาน้อมเว้นเกณฑ์ตานเป็นลำดับการต่อไปครับสาธุโอกาสะพันเตคาเตสปาวาทุตานานาบัดนี้มูลศรัทธาผู้ขาต่างหลายได้ตกแต่งห้างและดาทานก็เป็นการบัวระมวลดีพร้ำพร้อมที่จักยื่นน้อมถวายเป็นตานมีตั้งบุพผาบานดวงดอกไม้อันตกแต่งไว้เหนือคันเพื่อจักขอสุมมายังวาทุตานังหลายหลากสปาพร้อมพรากจูอันอานดังผู้ข้าจักเว้นวางกล่าวไว้อย่าเมื่อผู้ข้าต่างหลายได้ตกแต่งห้างดาตานหลอนว่ามีใจบ่ชื่นบ่บานมัวมืดได้กล่าวกำลังลืดโมโหนับปาโลออกปากเป็นกำกล้าหยาบวจีกรรมกลัวพิจากกองทำสามสิ่งคือปูพระภาคายิงหล่อนบ่ได้เกิดขึ้นในใจมุนจานะภาคาเจตนาบ่มีใจข่าวผ่องแผ้วอัมปาราภากาเจตนาหล่อนว่าได้ฮือตานแล้วบ่มีใจจมชื่นยินดีบ่มีปีติจื่นต้องยังมีใจอ่วงข้องโดยโลภะมัจเฉลธรรมผู้ขาต่างหลายก็กว่าเป็นโทสะที่แปดจึงได้แขวดว่าขอสมมาขอสปาวาทุตานาภายโพดเธอหายจากโทษและเวรกรรมหายจากนิวรณธรรมกรรมอันจะข้ามเสียยังโหนต่างอันจัดขึ้นจันฟ้าและเนลปานแก่ผู้ค้าตั้งหลายจุผู้จุคนจุใหญ่น้อยใจยิงนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีกายะตัวเรวาจีตัวเรมโนตัวเลสันจิจาโตสังอสันจิจาโตสังอาติตาโตสังปัจจุปนาโตสังสปังโตสังขมันตุโน
สุนันทุพลโตเทวานาคาราชาอินโทยมราชากัปปะราชาธรณีสิริคูตาพิธานาอาวาสารคาปิตามาตาปุภการาเทวโมทันตุตัสสมาตุมเหหิอนุโมตมานาผลตัวเทวสังขายโยฟังราหมู่เทพเต้าพรหมพฤกษ์ดาวเกตคงไข่ธรณีไก่อากาศกว้างไพรพันโนมแผ่นดินกลมตัวทุกดาวด่านดงรีอันอยู่ในนาทีน่านน้ำทุกเถื่อนถ้ำสุรสลีตั้งเส้นยามากมวลมีตังคีรีปะพาเตอาสุเรอยู่ตัวดาวตังกลุ่มพันหานเท้าคันทพะยักขายาเขียรอดอเวจีไตลาตังเต้าเทียราชอาจกลายมมาบานจตุโลกสี่องค์คันจอมเจื้อเงาเจิญตังเท้าเทียราชองค์อินอมรินอันอยู่จันฟ้าสอกามาอันเชิญมาตัวตังคงโสราสาแผ่ถึงพรหมเจ้งเจ้าตลาบต่อเต้าเนวสัญญาขอเชิญมาน้อมนุโมตนาตานมาเป็นพยานแห่งการตานฝูงนี้พร้อมนำไปยื่นน้อมยอดทาวายแก่พญาอินตาไปเทศนาไขอ่านเฮือพระบุญอันนี้ส่วนเสงสารในโรงธรรมศาลาเป็นเก้าตลาบต่อเต้าเข้าสู่เวียงแก้วและเนลปานนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีจริงแดวาจาทวานต่อคำถวายได้เลย ครับต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายครับ11 โมงไปน้อยเดียวเนาะครับครับตั้งนะโมพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตพัตตานิสปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิพัตตานิสปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายาสุขายาข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเถิด ต่อไปนิมนต์หลวงปู่ได้ประเคนไทยธรรมในส่วนของพระพุทธแล้วก็ประธานสงฆ์
รองประธานสงฆ์จนถึงหลวงพ่อพระครูวินิจสุภาจารย์เจ้าคณะอำเภอแม่ออนนอกจากนั้นไผ่ที่หูตัวว่าเป็นเจ้าภาพไผ่หูตัวว่าเป็นเจ้าภาพไตรยตานขอเจิญตั้งบนเลยเนอะขึ้นมาประเคนด้วยกันเนาะเต่าที่จำได้ก็มีคุณกนกพิษป่อบุญธรรมแม่จงดีนอกนั้นไผ่อำพ่องที่รับเป็นเจ้าภาพสำหรับไตรยตานถวายพระสงฆ์ขอเจิญขึ้นบนเลยเนอะเจิญขึ้นบนเลยท่านมหาสมชาติจะบอกขึ้นเอาว่าท่านใดไผ่ที่หูตัวว่าเป็นเจ้าภาพสำหรับไตรยตานถวายพระสงฆ์ขอเจิญเลยเนอะอันดับนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าเนาะท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงแล้วยังเดินทางมาถึงแล้วขอเจริญพรท่านนายอำเภอบนเลยเนอะเป็นตัวแทนประชาชนอำเภอเวียงป่าเป้าทั้งปวงช่วงเจ้าท่านนายอำเภอติดภารกิจหลายอย่างตัวแทนศรัทธาท่านทั้งหลายตัวเนอะตุเจ้าที่นั่งบนนี่มดเลยโอกาสเดียวกันนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าได้เข้าถวายขอเชิญท่านนายอำเภอเนาะได้ประเคนส่วนที่ตุเจ้าที่ยังไม่ได้ประเคนเนี่ยขอเชิญตัวแทนศรัทธาเขาเนาะปอน้อยปอหนานทหารอาจารย์เก่าที่เราหลวงพระมานั่งก่อนน้อยหนานทหารเก่าขึ้นมาที่ขึ้นง่ายๆขึ้นมาประเคนด้วยกันเนอะขึ้นมาประเคนด้วยกันแม่ชีขอเจิญมอบปฏิกะละพ่อจานครับเจิญมอบปฏิกะละภัยขึ้นง่ายขึ้นมาเนอะมาประเคนก่อนเนาะนิมนต์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแถมท่านหนึ่งนะครับได้ประเคนกลวยดอกไม้นะครับในนามคลื่นสีขาวนะครับเพราะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวนะครับนิมนต์อาจารย์บรรยงนะครับนิมนต์ประเคนเสื่องสักการะที่หลวงปู่นะครับท่านมหาสมชาติพอด้วยกันนะครับรูปใดบัดได้รับประเคนเนี่ยก็ขอดำเนินการโดยกรรมนะครับต่อไปเราจะได้รับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์หลังจากรับพรเสร็จแล้วจะได้นิมนต์หลวงปู่ได้กล่าวขอบคุณ
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพบุเรนตุสังกปาจันโตปันราโสยถามณิโชติระโสยถาวิวาจันโตสัมบโรโควินาสันตุมาเตวันดาราโยสุขีเดงคายุงโกอัมบาวะเบียนเดโยวิวาจันโตสัมภโรโกวินาสันตุมาเตบาวันตารายโยสุขีเดงคายุงโกอัมบาวะสัมเปียนเดโยวิวาจันโตสัมภโรโควินาสันตุมาเตวันดาราโยสุขีเดงคายุงโกอัมบาวะอัมภิวันตันนาเสเลนสเนนจังวัฏฐาจิโนจัตตารธรรมาวัฏทานเดอายุวันโนสุขังอาลังอายุโทอัมบัลลโทอันเดโลโทอัมปัตเตมปานาโทสุขัสสัทธาตาเมนทาเวสอันเดงกาชาติอายุงดัตตวามบาลังวันนังสุขันปฏิมบานาโทเดงกายุยัสสวาติยันดายันโตสัตเดอันเดรัตนาตายานุภาเวนารตนันตยาเตชัสสะโรกัมปัญญาเวราโสกาสัตโดยจอมปานดาวาอันเนกาอันตรายาปิเวนาจัลยาเสนเดดานังลาบังสดเทียมภกายังสุขังบาลังสิเรอายุจวันโนกังบนเดียจัลยาสวาสัตตวันสัจจะอายุอันจะเชวะเสนเตอัมบาวันตุเตตุสัมบามังกาลังราคันตุสัพพะเทวตาสัมบาบุตธาเวนัสันดาสอนเทียมภาวันตุเตมภาวตุสัมปมังราคันตุสัมปันเทวตาสัมปันดามานุภาเวนัสตาสอนเทียวันตุเตอัมภวันตุสัมปมังคาลังราคันตุสัพพะเทวตาบาสังคานโน
อาเวนัสสัทธาโสทิภาวันโตเตอิตังตานะกัมมังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนอิตังภาวนากัมมังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกาตาพังกัมมังสัพเพหิกาเตปุญญังโนอานุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสสามิงทาเนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาโหตุสัพพาสัตสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพยาติกาสัพเพอะยาติกาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาโหตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพเทวาโหตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจจันตุสัพพะสัมปัตชามิชันตุโววันตาน้อยเลยกว่านั้นอุกาสาวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมาเมพันเตมายากตังปูญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปูญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุอายุวันโนสุขังปะลังสาธุต่อไปขอนิมนต์หลวงปู่ได้อนุโมทนานะครับ ขอถวายความเคารพมายังท่านพระคุณเจ้าพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมศิริทัตน์ซึ่งมีอายุพรรษาสูงที่สุดในท่ามกลางสงฆ์ในที่นี้ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านพระครูนิวิตศิลาสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าขอถวายความเคารพท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางขอถวายความเคารพท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าพญาเมงลายท่านพระครูธรรมะอย่างก็วรธรรมนาถแล้วก็ขอถวายท่านพระเคารพท่านพระครูพินิจสุภาจารย์เนาะแม่แต่ก็ลืมชื่อเจ้าคณะอำเภอแม่ออนแล้วก็ขอถวายความเคารพนับถือคณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่ได้มามีเมตตามาแสดงความยินดีที่กับผมได้มีสุขภาพร่างกายมีอายุย่างเข้ากำลังได้79 ปีนี้ก็เป็นที่น่าชื่นชมอนุโมทนากับตัวเก่าเนาะวันนั้นได้ยินตุลงวัด
วัดพุทธศรีคีรีว่าเขาบันทึกสักหน่อยว่าจะมาถึงเวลานี้นะก็เป็นอย่างที่เปิ้นว่าที่จริงทุลุงก็บันทึกสักหน่อยว่าจะมาถึง79ก็นึกว่าล้อมต้อมแต้มเหี่ยสัก4-50เขาจะเสี่ยงให้5นาก้านะแต่ก็มาถึงได้เวลานี้อันที่อย่างเอ็นยืดมานี่ใจอย่างอะเพราะต้องปุ้นมันบดักเตือต้องปุ้นมันบดักกันอดบุ้งเรื่องย่างให้ก่อนต่อให้ตะลุงก่อนขี้ข้างก็มั้งครับทำพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับวันนี้เป็นวันมงคลอายุวัฒนะมงคลทำพระคุณเจ้าส่วนที่บนนั่งบนอาสนะนั่นได้กราบนิมนต์เปิ่นมาเป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์นะครับมาเป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์เปิ่นได้มาสวดสืบหูราชตาฮือตุ้ลุงส่วนธรรมคุณเจ้าอีกส่วนหนึ่งอันนี้บ่ได้นิมนต์เปิ่นบ่ได้นิมนต์เป็นลายลักษณ์อักษรบ่ได้นิมนต์เป็นกิจลักษณะแต่ว่าได้ประกาศบอกไปเหมือนกับศรัทธาญาติโยมเนี่ยบ่ได้เชิญคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะได้ประกาศบอกไปก็เพิ่งก็ได้มีเมตตาธรรมได้มาร่วมงานร่วมการในครั้งนี้ก็เพื่อจะให้กำลังอกกำลังใจได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้ช่วยกันเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้กว้างขวางออกไปสู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ความจริงแล้วพยากรณ์อากาศว่าฝนมันจะตกก็คนทั้งหลายคงจะกลัวกันและได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขออนุโมทนาท่านพระครูวิษณุวัฒน์วรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินได้นำเอาเครื่องสถานีวิทยุถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดภาพมาจัดตั้งเพื่อเผยแผ่ภาพนี้เสียงนี้ไปสู่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เป็นคลื่นสีขาวบางผู้บางท่านเพิ่งก็ได้แสดงความยินดีที่ทุลุงมีอายุมาจนถึงวันนี้ได้ส่งปัจจัยได้ส่งกำลังใจมาให้มาหอมคณะศรัทธาหลายผู้หลายคนได้เตรียมข้าวน้ำโภชนะอาหารมาเปาะมาหอมกันก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งถึงบ้านไก่แล้วก็ถึงบ้านไก่นะได้มาร่วมกันในวันนี้แล้วก็ขออนุโมทนากับท่านอาจารย์ท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าก็ซึ่งเป็นป่อบ้านป่อเมืองของเฮาทั้งหลายก็ยังบัดทิ้งได้พยายามที่มาร่วมงานจนได้ก็ขออนุโมทนาที่จริงจะมันอย่างพี่เบาหัวเนาะก็เวลามันก็จวนจำโดยพยายามทำเร่งกับเวลานั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็11 โมงปลายเสร็จจากนี้แล้วก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปฉันเพลที่เก่านะครับเวลาเดิมทั้งเหนือวิหารนะครับแล้วก็สำหรับห้องน้ำห้องสุขานั้นมีทางหลังนี่2 ห้องมีทางลุ่มนี่2 ห้องก็ถ้าสะดวกที่จะไปห้องน้ำห้องสุขาที่นี่ก็ได้ลุ่ม2 ห้องบน2 ห้องในศาลาปุ้นก็มีนะครับที่ฉันเพลปุ้นอันนั้นก็มีอยู่มีห้องน้ำอยู่4 ห้องเหมือนกันศรัทธาญาติโยมเขาก็ขอเชิญรับประทานอาหารด้วยกันเนอะมืดตอนวันนี้ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระครูท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับเนื้อหาสาระวันนี้คงไม่มีอย่างนักหนาก็ขอขอบคุณ
ตั้งอกตั้งใจที่ได้ให้ศรัทธาญาติโยมเฮาได้มาร่วมทำบุญด้วยกันบัดนี้งานทำบุญใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ถ้าพระสงฆ์ฉันแล้วก็เป็นอันว่าจบกันศรัทธาญาติโยมเฮาก็ตามอัธยาศัยการต้อนรับทักทายปราศัยขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอสุมาอภัยกับท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ถ้ามีเวลาก็บอกมาถ้ามีการมีงานก็แจ้งมากับผมพร้อมกับคณะศรัทธาคลื่นสีขาวเวียงป่าเป้าพร้อมที่จะไปให้การสนับสนุนในกิจกรรมงานของหมู่เฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานหล่อเทียนพรรษาที่จะมาถึงวันข้างหน้านี้แล้วก็งานอีกงานหนึ่งที่ใกล้ๆนี่ก็คืองานทำบุญอายุวัฒนมงคลและทำบุญทอดผ้าป่าที่วัดม่อนห้วยแก้วตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อตรงกันข้ามกับวัดปากทางเจริญนะเยื่องไปหน่อยเปิ้นจะมีทำบุญอายุเหมือนกับตุลุงเนี่ยแต่เปิ้นอายุได้60 ปี5 รอบเปิ้นจะทำในวันที่30นี่ถ้ามีเวลาก็ขอเชิญญาติโยมไปร่วมพระบุญด้วยกันข่าวเกี่ยวกับการหล่อเทียนเกี่ยวกับการถวายเทียนนั้นจะประกาศให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบตุลุงอาตมาภาพมีข้อมูลบัดแน่นก็ขอนิมนต์ท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมท่านพระครูอาจารย์บรรยงครับไม่นี่ฮะนิมนต์แจ้งข่าวกับเรื่องหล่อเทียนพรรษาก็ดีอย่างข่าวที่จะมีทั้งหน้านิมนต์เอาหลังวันที่23 พฤษภาก็แจ้งสถานเนาะครูบาอาจารย์จะได้ไปประชุมกันอยู่ครับผู้ครับความคืบหน้าที่แน่นอนนั้นยึดไว้ก่อนหลังจากวันที่23ไปแล้วก็ให้ท่าฟังกันทางวิทยุแล้วก็ทางขึ้นมวลชนจะแจ้งกันเป็นต่อไปเพราะจะได้ไปประชุมตกลงปรงใจกันแห่กรรมวันที่อย่างที่จะไปประชุมวันที่21ที่จะไปประชุมเอาวันที่23ไปประชุมที่สถาบันธรรมาภิวัตน์ซบเตินอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมเนนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ไปฉันพระทหารเพลนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมประพรมน้ำพระพุทธมนต์ฮือศรัทธานะครับชยันโตในสวดจะเจ้าเรียบร้อยละมดล่ะพี่ไอ้สีมาเมงเมืองลายมีอย่างจะอู้จะจ่าจะว่าก็ต่อนี้ได้เลยเนอะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับทุกรูปทุกองค์ตอนนี้ก็ได้เวลาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้ฉันเพลกันนะครับผมก็คงจะทำพิธีร้องทำพิธีรำกันนะครับเพื่อขับกล่อมนะครับไล่อากาศห้อนทั้งหลายครับวันนี้เป็นวันดีนะครับวันอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินครับท่านพระอาจารย์บรรยงได้เมตตาครับประพรมน้ำมนต์ครับเป็นนิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งครับสาธุสาธุครับขอครับเอาดนตรีแลเข้ามายังดนตรีแลมาครับใส่เอ็กโคให้หน่อย
ครับน้องเจ้าขุนนะครับเดี๋ยวมาหาพระอาจารย์เทียนในประลำพิธีกรรมเดียวเนอะจะขอกล่าวกลอนย้อนตำนานเก่าวันนี้เล่าให้น้องพี่ถึงประวัติอดีตนานปีจนถึงวันนี้และขอเกริ่นกล่าวกลอนท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเอ่ยที่ท่านได้ยินแล้วว่าท่านเคยอยู่เติบโตมาดังว่าละพ่อแม่ของท่านนั้นก็นำมาย้ายถิ่นฐานดังว่ามาอยู่จังหวัดเชียงรายมาอยู่แดนดินเศษสีทิ้งนามสกุลท่านนี้ขอกล่าวบอกไว้นามสกุลเศษสีทิครับท่านหญิงท่านชายต้องกราบขออภัยหากผิดไปไม่ตรงมาอยู่บ้านปางอายตำบลแม่เจดีเมื่อหลายปีละเหมือนบุญหนุนส่งด้วยความรักในธรรมะมีเจตจำนงหลวงพ่อท่านลงบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ตอนเด็กตอนเล็กพี่น้องจนกระทั่งอายุ22ว่าดูดีเด่นละท่านเลยลาจากการเป็นสามเณรละท่านบวชเป็นพระสงฆ์องค์โตอุปสมบทคศ2512โอ้พี่น้องโอ้พระธาตุดอยจอมพอก่อนจะใหญ่จะโตละตอนนั้นโอ้เป็นป่าเขาลำเนาไพรหลังจากนั้นมาละท่านก็คอยสร้างสรรค์ปฏิบัติละทำงานศรัทธาน้อยใหญ่รวมกิจของสงฆ์ดำรงมากมายว่าจนท่านได้ยศท่านพระครูท่านพระครูปฏิภาณว่าธรรมทินท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินว่าท่านก็ได้ยินตั้งแต่นั้นนาวัดดอยจอมพอตั้งแต่นั้นต่อมาพี่ป้านาได้สัมผัสกันทุกคนนะจนถึงบัดนี้เจริญใหญ่ยิ่งโอ้ยท่านชายท่านหญิงทั่วทุกแห่งหนวิชาปัญญาละท่านมีท่วมท้นละทั่วทุกตำบลรู้จักท่านดีละ
อายุท่านได้79 ปีนะนับเป็นพรรษา53น้องพี่ละกิจวัตรงดงามละนั่นน้อมากมีละเรื่องโน้นเรื่องนี้ละไม่เคยมีมามีแต่เรื่องดีดีมีแต่สั่งแต่สอนทั่วราชสดรลูกศิษย์ลูกค้าเป็นผู้กว้างขวางเรื่องอักขระโบราณล้านนาเป็นที่ลือชาของเวียงป่าเป้าเราขจรไกลเป็นที่ปรึกษาคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าสอนธรรมะนั่นเล่าละให้สาธุชนยิ่งใหญ่เมตตาอนุเคราะห์นะจ๊ะหญิงชายสนับสนุนรวมให้เครือข่ายทุกภาคีและภาคประชาชนหลากล้นครับผมทั้งภาคสังคมมากมายเต็มที่ละเช่นพุทธสมาคมชมรมน้อยหนานมากมีจนถึงทุกวันนี้ดีจริงดีจังละประชาสัมพันธ์จัดรายการวิทยุให้ได้ล่วงลุฟังกันหนอมาครั้งในนามตุลุงดอยญาติโยมก็ยังฟังละไม่มีหยุดยั้งฟังกันมานานนมบัดนี้ละนาถึงคราอายุทันนะเป็นสำคัญยิ่งเลยครับผมขอบคุณนะผู้ฟังและขอบคุณผู้ชมละสุดแสนเรินรมนะว่าท่านได้มาละวันนี้วันจะถ่ายรูปมาเลยครับวันนี้อักโค เจ้าขุนใหญ่โตนะจ๊ะท่านจ้ามาเจอน้องคุณศิลปินล้านนาละข้างหน้านั้นนะโด่งดังแน่นอนละว่าน้องคุณจ่าท่านพระอาจารย์เรียกหามาด้วยวันนี้มาช่วยร้องลำมากันก่อนขอบคุณสาธุชนละทุกที่แน่นอนละไม่มีย่อหย่อนขออนุโมทนาละวัดดอยจอมพอนะที่ก่อกำเนิดเนื้อที่แสนลำเลิศนะเป็นนักเป็นนาเป็นแหล่งละท่องเที่ยวทางพุทธธรรมอีกคราใครไปใครมาแวะศรัทธารื่นรมนะมีดอยมีถ้ำงามล้ำจริงเนาะวัดดอยจอมพอมาแล้วสุขสมได้บุญได้ธรรมชาตินะวัดว่ารื่นรมเป็นที่ชื่นชมเพราะเมตตาบารมีควงองค์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินโลยแต่ว่าได้ยินมาหมายวันนี้ขอบคุณท่านพ่อเมืองเวียงป่าเป้าใจดีท่านนายอำเภอวันนี้ละท่านก็มีเมตตาทุกหน่วยงานราชการมากล้นภาคประชาชนทุกคนด้วยนะชมรมนาน้อยนานของเมืองล้านนาที่มากันมากราบขอบพระคุณขอให้บุญครั้งนี้ว่าจงนุนส่งให้เจตจำนงตามเจตจำนงละของน้องของพี่คิดหวังสิ่งใดให้สมใจตลอดปีและขอให้ท่านโชคดีตั้งแต่ตอนนี้ตลอดไปใครจะถ่ายรูปกับพี่ไอเสมาเมืองเมงลาขอบคุณครับเชิญเลยครับผมตะกี้บรรลุต่างไทยกันมัวแลอยู่ ยินดีกับพี่รักแฟนเพลงครับพบปะทักทายกันนะครับเนาะครับเดี๋ยวพี่น้องเฮาก็ยังอยู่กันอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวจะมีของชำร่วยแจกอยู่นะครับอันนี้ไปลงทานตะกี้อีแม่ซ้อหาพี่ไอ้แมงลายว่าเปิดอยู่ไหนพี่นายแม่
เสาะหาตัวป้าไอ้ว่านี่ก็เสียง แต่ปีนันเสมาเพิ่นยังอยู่ในผามนังเพลงนะครับครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณครับตาในทีมก็คือเย็นเยือกเย็นนะครับชีวิตเยือกเย็นสดใสนะครับผมครับท่านดรเอาครับผมท่านดรยังประธานนะครับผมเอาละครับของจะพิธีของจะเสร็จแล้วบนมีนะพี่นาเนาะครับผมก็ฝากไว้ครับเจ้าปีนายน้องเอาที่ก่อนหรือว่าห้องไอ้สักเพลงหนึ่งนะครับลองเพลงโชว์เพลงสักเพลงหนึ่งเอาจะตาวันเกิดก็ได้เอาเพลงจะตาวันเกิดคือเพื่อนเนี่ยเพลงหนึ่งเสียงเพลงที่มีมนต์ที่สุดและเสียงเพลงที่คนล้านนาเฮาได้ยินประจำเป็นสัญลักษณ์ของปีนานเสมาเมืองเมงลายฟังเนอท่านเจ้าฟังเนอพี่น้องวันนี้หมอเสมาจะยกคำหาบ้าเก่านำมาเล่าว่าไผเกิดวันยังลงป่ากันฟังว่าจะแต่ก่อนี่หากว่าหมอดูบ่ถูกใจก็สุมาใครละเนินนายน้องตีครับดนตรีดังนี่น้อยก็จะดีเนอะบางคนเกิดวันอาทิตย์เป็นเจ้าความคิดและจิตทอนสักหน่อยชอบการแต่งตัวใจสตางค์บ่อยเป็นคนบ่ชอบเก็บหอมขยันเลยมันเพียรอาละความหักนั้นกาเป็นคนเนื้อหอมขนาดเป็นไม้และบะตันกึ่งตอนรับรองแน่นอนบ่าวจะมาหาทีอีกดังหน่อยก่อนคนเกิดวันจันทร์อารมณ์อ่อนหวานจิตใจอ่อนขยันหมั่นเพียรและถึงบอกคอยพักผ่อนว่าอนาคตเอาดีในเรื่องความหักมักคิดหวังบ่อยครั้งสอบหาคนจริงจังบาปนี้ตำหาบอกไว้เข้าที่วันจันทร์โจมดีเขาว่าจะมีแฟนหนุ่มแต่มาทำบุญแล้วจะได้หนุ่มๆจะเห็นหอบหนุ่มๆมาเนี่ยรถเกิดวันอังคารเพราะว่าอารมณ์ต้องการร้อนแรงทางเพศเสน่ห์ตรงข้ามไม่เข้าแสนมีเศษกับคุณกับมีลูกรักหล่อสวยดีมีเพื่อนกูจ้าวันเสาร์เนอะคนเกิดตัดวันเสาร์ชีวิตของเขาบ่แน่
จึงชอบไปตั้งว่าศิลปะแหนแห่ดีดตีเป่าพระวงหันเหตั้งรำตั้งร้องชอบมีกูห้องนักเป็นขยงส่วนคนที่เขาจะร่วมหอลงอายุก็คงเลขสี่เนวันกับขอบคุณมากนะครับผมสำหรับงานมงคลอายุวัฒนะครับกล่าวในครั้งนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านนะครับปกปักรักษาเจ้าพี่น้องทุกหมู่ทุกเหล่านะครับรวมถึงหมู่ครูบาอาจารย์นะครับเจ้าพี่น้องข้าราชการภาครัฐภาคประชาชนครับรวมถึงชมรมพี่น้อยพี่นานทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณทางพี่นานเสมาเมืองเบงรายครับว่าหมู่เฮาจะปะตัวนะครับก็อยากอยู่นะครับวันนี้เปิดมีจิตศรัทธาได้มาร่วมบุญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลครับกับหมู่เฮาทั้งหลายครับก็ถือว่าทำบุญร่วมชาตินะครับทำบุญต่อก่อบุญใหม่กันนะครับครับขอบคุณครับปอดร.ครับศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นันทยาครับท่านได้มาในการในงานนะครับพร้อมกันนั่นก็ขอบคุณกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่ได้มาร่วมการร่วมงานด้วยกันนะครับข้างหน้ามีการมีงานพี่นานเสมาก็คงจะได้มาแถมอยู่นะครับกับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาทุกท่านครับวันนี้หลังจากกินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินท่านก็ยังจะมีของชำร่วยเนาะมอบเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาทุกท่านนะครับจะไปฟังไปไหนกันเตื้อเนาะเดี๋ยวรอของชำร่วยของที่ท่านพระครูเพิ่นจะยื่นยกยอปันให้กับหมู่เฮาอีนะครับพร้อมกันนี้ก็กินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันไปครับครับก็ในส่วนนี้ครับปออุ้ยแม่อุ้ยเนาะของกินของว่าอยู่ที่ตลาดปุ้นนะครับไปบัดได้ก่อหมู่ลูกหลานเอามาปั่นมาฮื้อเนาะครับกับปออุ้ยแม่อุ้ยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดีโอ้เจ้าขุนมาพอดีนี่ครับนี่อย่างก็โอ้ได้ค่ะครับเจ้าขุนก็กำลังมาถึงนะครับเดี๋ยวก็ได้พบปะกับเจ้าขุนเนาะจะได้ว่าซอกะหรือว่าห้องเพลงกะอย่างก็แล้วแต่นะที่พ่อแม่พี่น้องที่ได้หู้ได้หันกันมาผ่านมาตลอดเนาะครับวันนี้เจ้าขุนก็ได้มาร่วมการร่วมงานนะครับงานบุญงานกุศลมาพบมาปะกับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาแถมนะครับครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วเอาเป็นละออนที่มีความสามารถนะครับบ่ย่อท้อถึงแม้ว่าร่างกายของเปิ้นเป็นจะนี่อีนอบ่ครบ32เปิ้นก็มีความสามารถที่ดำรงตนอยู่ได้นี่ครับก็ถือว่าเฮาก็ฮือโอกาสเนาะครับฮือโอกาสกับเจ้าขุนนี่นะครับเอาไม้ใส่ไม้วินัยเฮียเอาไม้แหมตัวแล้ววินัยเฮียครับในส่วนของเจ้าขุนก็มีวาทศิลป์เนาะในการห้องเพลงการในการซอค่ะครับที่หมู่เฮาทั้งหลายได้พบกันมาหลายงานครับวันนี้เป็นวันดีแท้ๆครับสรีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายวันเมงก็มดใสวันไตก็มดปอดนั่นนะถึงว่าครับเป็นวันยอดวันพญาวันครับเดี๋ยว
ถ้าเวลาคือกับเจ้าขุนไปนี่เหตุกรรมก่อนนักถ่ายทอดตรงนั้นเนี่ยนะครับแล้วหมูเจ้าหน้าที่เปิ่นไปในเหี่ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องเสียงมี2ที่เนาะที่หนึ่งที่นั่นแล้วก็ตั้งเพศนี่ถ่ายทอดครับก็อันนี้เครื่องเสียงนี่ครับแล้วตั้งพูดเป็นการถ่ายทอดครับก็เชิญนะครับปู่อุ้ยแม่อุ้ยทุกท่านเนอะกินกันไปฟังกันไปของกับเจ้าขุนนะครับที่จะได้มาทำเวลากับหมู่เฮามีความสุขต่างคนก็ต่างมีความสุขด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะได้ร่วมเดินทางด้วยความสุขอกสุขใจด้วยกันครับก็บอกหูนะครับเจ้าหน้าที่มีไหนนานๆขอเอานี่เสียบได้ก่อนเปิ่นไปฉันเข้าทุเจ้าครับเรือกามใจทุเจ้าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวรอกันกำเนาะฮะพุ่นว่าที่ตุลุงตุปีพุ่นครับก็เดี๋ยวก็จะได้ฟังเสียงเพลงกันครับอดใจรอสักกำเนาะไม่นี่เปิดแล้วก็เปิดเติมหูนี่ยังเปิดแล้วเปิดแล้วเนาะครับก็จะได้ไปแล้วว่างก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมครับชื่อเด็กชายฤทธิกิจปอนศิลาครับจะเล่นก็ชื่อว่าน้องเจ้าขุนนะครับยังอีปอยแม่เขาหู้จักกันนะครับคุณบ้ามีแขตั้งแต่เกิดนะครับผมก็เป็นยังครับผมกับบ้านน้อยใจเหมือนกันนะครับแล้วก็สู้ๆนะครับแล้วก็ผมมาจากชมรมคนพิการอำเภอเหนือจังหวัดลำปางนะครับผมการเนี้ยอยู่ใกล้ๆกันเนี้ย15 กิโลกำเดียวแล้วก็ถึงอย่าว่างเหนือตึงเป้านี่มันได้แม่ใครว่างๆไปเอวกันตีว่างเหนือตรงเป้าก็ได้มาหาน้องเจ้าขุนก็ได้ ถ้าไปตังวังเหนือนี่บอกใกล้บอกไกลถ้าเป็นดอกไม้ก็หอมดังๆอยู่เนาะแม่ครับ จำลำคนเมืองเฮาครับ15 กิโลครับ14-15เนี่ย14-15 กิโลเนาะแป๊บเดียวก็ถึงนะครับครับจำเดียววันนี้จะมาจ้อยมาซอฮีปล่อยแม่นะครับผมได้มาผ่อนคลายกันหน่อยนะครับผมนี่จะเป็นบทซอนะครับเพลงบทซอนะครับชีวิตน้องเจ้าขุนนะครับผมขอดนตรีซ้อนหน่อยครับขอรอแป๊บหนึ่งเนอะนี่แม่นนะครับผมไม่ใช่ครับเป็นดนตรีซ้อครับผมไม่ใช่รอดนตรีกำเหนื่อยแม่จะไปพึ่งไปไหนเลิกกินข้าวกินหยางมาพอน้องเจ้าขุนก่อนนะครับผมเรากำเลยครับวันนี้หงทานเยอะแต่เยอะว่าโอ้กินก็จะต้องก็จะแตกนี่ละเฮ้ยยังเยอะแต่เยอะว่ามีแต่กุ๊กกุยทมกุยทอดกล้วยทมกล้วยอดโหลงทานเยอะแต่เยอะกว่านี่ครับที่แม่เชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับใครจะมาฟ้อนหน้านี่กับฟ้อนเลยเนอะสวัสดีค่ะพ่อแม่ตั้งหลายคุณตาคุณยายป้าลุงแม่ป้าท่านได้ฟังกันสอนลูกลาจะเล่าจะว่าชีวิต
ฟังขอกราบแทบเท้าต่างหน้าต่างหลังเอาหัวก้มวางแตนมือสองข้างแขนลูกก็มี